สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่มีการพูดคุยกับอาจารย์เจตและอาจารย์วันวิชิตนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของกัมพูชาเราพักเอาไว้ก่อนแต่เมื่อวานนี้หนึ่งในหัวข้อที่มีการพูดคุยสนทนากันก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับสุดท้ายสุดแล้วนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขบวนการเวลานะครับที่มีระยะเวลาชัดเจนนะฮะระหว่างพรรคภูมิใจไทยนะที่มีการเซ็น MOA กับพรรคประชาชนนะครับว่าจะต้องนะมีการริเริ่มการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการยุบสภาคุณผู้ชมครับแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะฮะจากหลายคนนะครับที่ออกมาบอกว่าโอ้ทำไมพรรคส้มชะล่าใจหรือเปล่าหลงทางเกมนะแก้รัฐธรรมนูญของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นะครับคุณผู้ชมครับและอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่มีการพูดคุยกันคือว่าถ้าสมมุติเกิดมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญยกร่างทั้งฉบับนะจริงๆแล้วนะครับอาจจะมีโอกาสที่ทำให้คุณทักษิณชินวัตรกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ใช่หรือไม่วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับท่านแรกครับท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสครับสวัสดีครับอาจารย์ครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนนะครับคุณไอติมพฤทธิ์วัชรศิลป์ครับสวัสดีครับคุณไอติมครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้เลยนะฮะว่ากันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับทางพรรคประชาชนคืออยากจะยกร่างใหม่ทั้งหมดถูกไหมฮะซึ่งอันนี้เป็นจุดยืนเราแล้วก็เป็นนโยบายเราตั้งแต่การเลือกตั้งสมัยปี 66ในนามพรรคก้าวไกลครับครับคราวนี้ผมก็มีการถามอย่างเชิงไปแล้วก็ถามว่าประชาชนที่ชมรายการอยู่นะครับว่าคิดเห็นอย่างไรว่าควรจะยกร่างทั้งฉบับหรือว่ามีการแก้เป็นรายมาตรานะครับอันนี้คือเราแบ่งปันกันคุยกันแชร์กันนะครับแต่ก็มีเสียงบางเสียงสะท้อนมานะอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับก็สะท้อนกลับมาเฮ้ยจริงๆมันไม่จำเป็นต้องยกร่างใหม่ทั้งฉบับเนี่ยมันแก้เป็นรายมาตราได้เหมือนกันนี่คือความจริงว่าเหตุผลที่เรามองว่าจะเป็นต้องมีการจัดทำฉบับใหม่และการแก้รายมาตราเพียงอย่างเดียวจะไม่พอเนี่ยสองเหตุผลครับเหตุผลที่1เนี่ยคือหากเรามองว่าเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ60มีปัญหาพอเราเริ่มลิสต์ว่ามีปัญหาอะไรบ้างเช่นสวไม่ได้มีที่มาที่โยงกับประชาชนแต่กับมีอำนาจสูงเช่นเรามีกกตและองค์กรอิสระที่ทำงานดีไม่ดีแค่ไหนประชาชนก็ไม่สามารถเริ่มถอดถอนได้เราอาจจะมีสิทธิเสรีภาพบางประการที่ไม่รับการคุ้มครองอย่างรัดกุมเท่าที่ควรเนี่ยพอเราเริ่มลิสต์ปัญหามาหมดเนี่ยมันกลายเป็นว่าหากจะแก้รายมาตราถามว่าทำได้ไหมก็ได้แต่มันแก้แทบจะทุกหมวดดังนั้นเนี่ยการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันน่าจะเป็นวิธีการที่เรียบง่ายกว่าเพราะว่าสมมติคุณไปแก้เรื่องหนึ่งสมมติไปแก้เรื่ององค์กรอิสระมันก็จะคาบเกี่ยวกับเรื่องสวพอแก้เรื่องสวก็คาบเกี่ยวกับเรื่องสสดังนั้นเนี่ยในมุมนึงเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามันมีปัญหาเยอะเนี่ยการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์กับการแก้รายมาตราส่วนเหตุผลที่2คือมันเป็นถ้ามีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันสามารถออกแบบกระบวนการให้ประชาชนมีส่วนร่วมได้มากขึ้นถ้าเป็นการแก้รายมาตราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือแต่ละพรรคการเมืองก็อาจจะไปคิดกันในกระบวนการภายในว่าอยากจะแก้เรื่องไหนแน่นอนแต่ละพรรคอาจจะมีกระบวนการในการรับฟังความเห็นประชาชนขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละพรรคแต่ท้ายสุดเนี่ยร่างที่ถูกเสนอเข้ามาในรัฐสภาเนี่ยมันก็จะเป็นร่างที่มาจากพรรคการเมืองเป็นหลักแต่ถ้าเป็นการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยสมมุติเราสามารถออกแบบกลไกเช่นที่เราเคยเสนอคือสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเนี่ยอันเนี้ยมันคือการเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางตรงได้เลยกับตัวเนื้อหาที่จะอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับแต่ว่าแน่นอนวันนี้พอคำวินิจฉัยออกมาเนี่ยก็อาจจะต้องมาออกแบบกลไกสสรกันใหม่นะครับแต่ว่าท้ายสุดเนี่ย2เหตุผลที่เรามองว่าควรจะจัดทำฉบับใหม่มากกว่าแก้รายมาตราเนี่ยเพราะว่า1คือเนื้อหาที่เป็นปัญหามันพัวพันกันมากที่แก้บางมาตราจะไม่พอแล้วก็2คือจะได้มีกระบวนการที่เปิดให้ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมได้มากขึ้นแต่ทิ้งท้ายแบบนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่ยืนยันมาตลอดว่าการจัดทำฉบับใหม่มันใช้เวลานะครับว่าแม้ตอนนี้ชัดแล้วว่าทำประชามติ2รอบพอนะครับแล้วเราสามารถประหยัดงบประมาณได้โดยการให้ประชามติรอบแรกเกิดขึ้นพร้อมกับการเลือกตั้งสสนะครับแต่ในระหว่างที่มีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยอะไรที่เป็นปัญหาที่สามารถแก้ได้เฉพาะหน้าเป็นรายมาตราก็แก้ไปก่อนเช่นการคืนสิทธิให้ประชาชนในการริเริ่มการถอดถอนองค์กรอิสระเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เรามองว่าแก้แค่ไม่กี่มาตราสามารถแก้ไปได้ก่อนเลยคู่ขนานกับการจัดทำฉบับใหม่ครับอย่างนี้ฮะเอาละผมเชื่อว่าก็คือประชาชนส่วนใหญ่ก็คงคิดนะว่ารัฐธรรมนูญควรจะต้องมีการปรับปรุงแหละไม่ว่าจะเป็นทั้งแก้รายมาตราหรือว่ายกร่างทั้งฉบับคำถามแรกที่จะถามอะฮะถ้าจะถามประชาชนอะจะถามว่ายกร่างรัฐธรรมนูญดีใช่หรือไม่อยากให้ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ใช่หรือไม่หรือมาเปรียบเทียบกันว่าอยากจะให้แก้รายมาตราหรืออยากจะให้ยกร่างใหม่
คำถามไหนมันควรจะเป็นคำถามที่ถูก อันนี้หมายถึงในประชามติหรือหมายถึงว่าในการพูดคุยกับประชาชนประชามติอะฮะถ้าเป็นประชามติเนี่ยความจริงมันต้องเป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เนี่ยคำวินิจฉัยศาลมันผูกพันรัฐสภานะครับดังนั้นเนี่ยทางคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาวันพุธก็พูดชัดว่าคุณต้องถาม3เรื่องแต่3เรื่องนี้สามารถถาม2รอบได้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเสนอก็คือว่ารอบแรกเนี่ยถามเป็น2คำถามซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามคำวินิจฉัยศาลคำถามที่1คือถามในภาพใหญ่ก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการจัดทำฉบับใหม่ครับคำถามที่2เนี่ยจะเป็นการถามว่าเห็นด้วยหรือไม่กับกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ที่รัฐสภาเห็นชอบมานะพูดง่ายๆคือรัฐสภาต้องไปถกกันก่อนว่าจะเสนอกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ยังไงแล้วทำเป็นร่างมาถ้าผ่าน3วาระแล้วก็จะเอาร่างนี้ไปถามประชาชนดังนั้นข้อที่2มันคือว่าเห็นชอบหรือไม่กับกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ที่รัฐสภาเห็นชอบมาจินตนาการว่าสมมติมีคนไปออกเสียงประชามติสมมติข้อแรกเห็นชอบชนะคือประชาชนอยากให้มีฉบับใหม่แต่ข้อ2เห็นชอบแพ้ก็คือประชาชนไม่ได้เห็นด้วยกับกลไกในการจัดทำฉบับใหม่ตามที่รัฐสภาเห็นชอบมาสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือว่ารัฐสภาก็ต้องกลับไปคิดกันใหม่ว่าจะมีกลไกในการจัดทำฉบับใหม่แบบไหนที่ประชาชนอาจจะเห็นชอบด้วยอันนี้คือรอบที่2คำถามแต่ถ้าผ่านได้คะแนนเห็นชอบทั้งสองคำถามเห็นชอบชนะก็จะนำไปสู่การจัดทำฉบับใหม่ซึ่งพอฉบับใหม่เสร็จแล้วเนื้อหาเป็นยังไงเนี่ยไม่ใช่มาบังคับใช้เลยก็ต้องไปถามประชาชนรอบที่2ว่ารับหรือไม่รับหรือไม่รับดังนั้นเนี่ยมันจะทำประชามติ2รอบซึ่งใครที่กังวลเรื่องงบประมาณเนี่ยรอบแรกเนี่ยเราสามารถทำให้เกิดขึ้นพร้อมกับการเลือกตั้งได้ซึ่งอันนี้คือเงื่อนไขของ MOA ก็จะประหยัดงบประมาณไปได้ทันทีมันจะไม่ยุ่งยากหรอครับมันจะไม่อาจารย์วันวิชิตเมื่อวานนี้ก็พูดนะครับบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปที่อาจารย์นันทนาแน่นอนในประเด็นนี้นะครับว่ามันจะไม่ทำให้ประชาชนงงหรอกเพราะว่าเขาโฟกัสเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของจะคำถามประชามติ1-2อะไรบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นคือผมคิดว่าข้อดีมากมันจะไม่ทำให้ประชาชนสับสนนะฮะในการที่จะเขาต้องโฟกัสจริงๆเพราะรัฐธรรมนูญนี่คือเรื่องใหญ่นะฮะถูกต้องไหมอาจารย์มันเป็นพื้นฐานเบสิกของกฎหมายของประเทศครับคือผมคิดว่าข้อดีมากกว่าข้อเสียข้อดีที่1คือมันสะดวกต่อประชาชนไปรอบเดียวเลือกได้2เรื่องคือเลือกทั้งสสแล้วก็ลงประชามติรัฐธรรมนูญข้อที่2คือมันประหยัดงบประมาณแทนที่คุณจะจัดแยกใช่ไหมครับวันนึงจัดเลือกตั้งสสอีกวันนึงต้องขนคูหายมาอีกรอบนึงเพื่อจัดประชามติก็รอบเดียวไปเลยก็ประหยัดงบประมาณนะครับส่วนเรื่องความสับสนเนี่ยผมคิดว่าแก้ได้2วิธีวิธีที่1เนี่ยในเชิงประเด็นเนี่ยอย่าลืมว่ารอบแรกเนี่ยเราไม่ได้มีเนื้อหาทั้งร่างฉบับใหม่มาคุยกันนะครับมันคือแค่ว่าคุณจะปลดล็อกการจัดทำฉบับใหม่หรือไม่แล้วผมคิดว่าประเด็นนี้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีประชามติก็จะมีการถามพรรคการเมืองในดีเบตอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณทินเป็นพิธีกรก็ต้องถามอยู่แล้วว่าแต่ละพรรคมีจุดยืนเรื่องการจัดทำฉบับใหม่ยังไงดังนั้นเนี่ยการที่มันผนวกไปพร้อมกันเนี่ยผมว่ามันก็ชัดเจนดีเวลาพรรคการเมืองรณรงค์นอกจากรณรงค์นโยบายที่จะเข้าไปบริหารประเทศแล้วก็มีจุดยืนด้วยว่าเห็นด้วยกับการปลดล็อกการจัดทำฉบับใหม่หรือไม่ส่วนประเด็นที่2ถ้ากังวลเรื่องบัตรเลือกตั้งเมื่อวานก็คุยกันในกรรมธิการก็เป็นแบบนี้ก็ได้ครับคือสมมุติเราไปที่หน่วยเลือกตั้งก็เอาบัตรสสมาก่อน2ใบเขตกับบัญชีรายชื่อเข้าไปคูหาเลือกเสร็จปุ๊บหย่อนเสร็จปุ๊บเดินไปอีกสถานีนึงเพื่อเอาบัตรประชามติแล้วก็เข้าคูหาแล้วก็การประชามติมันก็จะแยกคูหาแยกบัตรกันมันก็จะทำให้ไม่สับสนมันก็มีโซลูชันมีทางออกของมันอยู่นะครับอันนี้คือเป็นรับฟังความคิดเห็นนะอาจารย์นันทนาคิดยังไงครับประเด็นนี้คำถามลักษณะเดียวกันก่อนที่จะไปถึงคำถามเนี่ยขอพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับนี้นิดนึงที่คุณพยายามจะบอกว่าทำไมเราถึงจะต้องยกร่างมันใหม่ทั้งฉบับก็ต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับหมกเม็ดนะเรียกว่าค่ายกล7 ดาวเลยเป็นเขาวงกฏเลยชนิดที่แบบว่าถ้าจับไปตรงนี้ก็เป็นรูตรงนั้นก็รั่วถ้าเป็นเรือเนี่ยรั่วไปจนกระทั่งจมไปแล้วมันพันกันเยอะมากผู้ที่ร่างมาเนี่ยทำให้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแล้วก็ได้หมกปัญหาเอาไว้มากมายนะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ยกร่างทั้งฉบับเนี่ยดิฉันว่า4 ปีเนี่ยแก้ทั้งฉบับเนี่ยทุกมาตราทุกหมวดเนี่ยไม่เสร็จเพราะว่ามันต้องแก้ทุกมาตราทุกหมวดเลยเหรอฮะมันพันกันเยอะมากแล้วก็ที่เราพยายามจะสรุปว่าปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ย10 กว่าเรื่องนะพอหยิบขึ้นมาแต่ละเรื่องนี่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็เราเห็นจากประสบการณ์ปี62มาแล้วนะปี62จนถึงปี66เนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยได้มาตราเดียวคือบัตร2 ใบจากบัตรใบเดียวมันเป็นบัตร2 ใบเห็นไหมฮะ4 ปีแก้ได้มาตราเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า4 ปีต่อมาแล้วเราจะแก้กันแบบนี้เนี่ยเรียนว่ามันก็ไม่ได้แก้ปัญหาแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้
จับไปตรงไหนเนี่ยมันก็มีรูโหว่รูรั่ว ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่ององค์กรอิสระ ครับ นะองค์กรอิสระที่อยู่ๆก็กลายเป็นองค์กรที่มีอำนาจกว้างขวางมาก แล้วก็ผูกพันทุกองค์กร แล้วคนที่เป็นคนที่เห็นชอบ คนที่มาดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ มาจากสวซึ่งสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย แต่ใส่คนเหล่านี้เข้าไปทำหน้าที่ในองค์กรอิสระ ซึ่งก็จะทำให้พวกเราตะลึงตึงๆไป หลังจากที่เมื่อวานนี้เราได้เห็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ครับ ซึ่งนอกจากท่านจะวินิจฉัยมาให้เราแบบตะลึงแล้วเนี่ยท่านยังแถมมาด้วย สิ่งที่ท่านแถมมาเนี่ย ครับ มันทำให้คนเนี่ยเริ่มงงๆนะคะว่าเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญนี่ขยันทำงานมาก เนื่องจากว่านอกจากท่านจะวินิจฉัยในสิ่งที่ถามไป ครับ แล้วท่านยังแถมในสิ่งที่ไม่ได้ถาม แล้วสิ่งที่ไม่ได้ถามเนี่ยกำลังเป็นปัญหาที่คุณพริตกำลังพูดถึงว่าเราอยากจะได้สสรจากการเลือกตั้งของประชาชนโดยตรง ครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญ 21 ฉบับของเราเนี่ยมันจะมีคนมาที่เป็นประเภทนิติบริกรมาถึงแล้วก็มายกร่างเสร็จไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศไทยอะไร มาซ่อนนู่นซ่อนนี่เอาไว้ เสร็จเรียบร้อยทิ้งปัญหาเอาไว้ แล้วก็กลายมาเป็นสิ่งที่คนที่ประชาชนก็รู้สึกว่าต้องมาแก้ไข ครับ พอตรงนี้ปั๊บเนี่ยมาแก้ได้ยากอีก ซ่อนเอาไว้อีกว่าวิธีการแก้เดนว่าคุณผลิตคงเห็นด้วยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่แก้ยากที่สุดในบรรดา 21 ฉบับ ครับ ก็คือกลวิธีในการแก้เนี่ยมันซับซ้อนที่สุดแล้ว พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเผื่อว่ามันมีคนอื่นมาล่าง โดยที่แบบไม่รู้ว่าเป็นใครพอยึดอำนาจปั๊บก็จะมีนิติบริกรมายกร่างอะไรก็ไม่รู้แล้วเราก็ต้องใช้ทำไมเราไม่ให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยตรงเนี่ยเป็นผู้ที่จะมาร่างตรงนี้ มันจะตอบโจทย์แก้ปัญหาในที่มันจะเกิดขึ้นทั้งหมดได้ เอาหลักการก่อนนะครับการเลือกสสรนั่นหมายความว่าประชาชนสมมตินะอันนี้คือผมไม่ได้พูดถึงคำวินิจฉัยของศาลแล้วนะครับแต่พูดถึงหลักการก่อนแนวคิดกันแรกก็คือว่า ค่ะ ประชาชนเป็นคนไปเลือกสสรถูกต้องนี่คือแนวคิดของพรรคประชาชน ครับ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือการเลือกโดยตรงของประชาชนมีส่วนร่วม directly เลยให้กับคนนี่แหละ ค่ะ ฉันเลือกคนเนี้ยเพื่อที่จะไปเป็นสสรเพื่อที่จะไประดมสมองคุยกันปับแล้วก็ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ออกมา ครับ เพราะฉะนั้นผมในฐานะประชาชนผมเลือกแบบนี้ผมมีส่วนร่วมโดยตรงจากผมเพราะผมเลือกคุณไปทำ ใช่ เช่นเดียวกันกับการเลือกสสผมเลือกคุณไปทำหน้าที่ในสภา ค่ะ แทนเสียงของประชาชน อย่างนั้นหลักการเดียวกันถูกต้องไหมเพียงแต่สสรเขาทำหน้าที่คือรัฐธรรมนูญอย่างเดียวไม่ได้ไปดูสารทุกข์สุขอย่างอื่นก็คือมีแค่เรื่องของรัฐธรรมนูญอย่างเดียวถูกต้องไหมฮะ ถูกครับ อันนี้ผมทำความเข้าใจให้คุณผู้ชมก่อนนะครับว่าตกลงสสรคืออะไร บางท่านอาจจะบอกสสรคืออะไรนี่คือหลักการหลักคิดก่อนนะครับว่าเราเลือกเขาเพื่อที่จะให้เขามาร่างรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญ ถูกต้องไหมฮะหลักการ โดย มันเป็น โด อย่าง ย นี้ โดยบทบาทที่มันแตกต่างกันที่ ใช่ คุณทิมพูดเนี่ยถูกแล้ว อ่าฮะ ก็คือเลือกสส อ่า แต่สสเนี่ยมาทำหน้าที่ในบทบาทนิติบัญญัติ อ่า แล้วก็เป็นตัวแทนของประชาชน ประชาชนอ่า เสร็จแล้วสสรเนี่ย ครับ เขามาทำหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นโดยบทบาทที่มันแตกต่างกัน ถ้าคุณทิมบอกว่า ครับ เอามารวมกันได้ไหมให้สสมาทำหน้า ผมยังไม่ ที่ ได้ถาม ได้ ว่า ไหม จะเอารวมอันนี้คือหนึ่งนะครับแต่เอางี้เป็นว่าหลักการมันเป็นอย่างนี้ก่อน ครับ ถูกต้องไหมฮะหลักการเป็นอย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่านี่แหละคือส่วนร่วมของประชาชนในการที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สมมตินะก็คือโดยการที่มีการเลือกสสรโดยตรงจากประชาชนถูกต้องไหมนี่คือหลักคิดก่อนนะครับแต่คำถามผมคือว่าประชาชนมีส่วนร่วมจริง ๆ หรือเพราะสุดท้ายสุดก็คือสสรเองอ่ะเขาก็เป็นตัวแทนเราแล้วเขาก็จะไปทำอะไรไปร่างอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของพวกเขาแล้วก็เหมือนที่เราเลือกสสทุกวันนี้สสทุกวันนี้หลายคนก็ตั้งคำถามนะเราเลือกพวกคุณเข้าไปเนี่ยแต่ประเทศชาติมันเป็นอย่างเงี้ยการเมืองมันเป็นอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าเราจะมีอำนาจแค่เฉพาะตอนที่เราหย่อนบัตรเลือกเขาพอเลือกเสร็จปุ๊บสสก็เป็นหน้าที่ของพวกคุณละเช็คเช่นเดียวกันกับสสรใช่หรือไม่ อ๋อ นี่คือคำถาม คุณทิมกำลังจะบอกว่า อ่า ตีเช็คเปล่าให้เขา ก็ไม่รู้ว่าจะเรียก ประมาณว่าเข้าไปแล้วเขาจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ประชาชนมีส่วนร่วมจริง ๆ หรือในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยการเลือกสสรโดยตรง อันนี้ผมแยกก่อนนะฮะผมไม่ได้ไปก้าวไก่หรือวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยมาแล้วนะครับอันนี้ยกออกไปก่อนผมแค่พูดถึงหลักการก่อน ดิฉันตอบตรงนี้ได้ว่าเวลาที่คนไปเลือกสสเนี่ยเขาเลือกอะไร
เขาดูตัวบุคคลเขาดูนโยบาย ถูกครับ เช่นเดียวกันถ้าคุณเลือกสสรก็ต้องมาพร้อมหลักการว่าถ้าเผื่อเขาได้เป็นสสรเนี่ยเขาจะร่างรัฐธรรมนูญไปในทิศทางไหน แล้วเราก็ต้องดูเงื่อนไขหลักการของเขาแล้วบอกคนนี้แหละใช่ที่เราอยากได้รัฐธรรมนูญแบบนี้คล้ายๆกันค่ะ ผมเสริมด้วยคือแน่นอนพอเราเลือกตัวแทนเข้าไปแล้ว ตัวแทนเราจะทำหน้าที่ได้ดีหรือไม่ดีจะคอยมาสอบถามความเห็นเราหรือไม่เนี่ยอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของผู้แทน ถูกครับ แต่คำถามคือยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นการมีส่วนร่วมของประชาชนสูงกว่าระบบอื่น เช่นคุณทีน่าจะบอกว่าเลือกตั้งสสรเข้าไปไม่รู้หรอกว่าเลือกไปแล้วเขาจะมาฟังความเห็นเราไหมแต่คำถามคือว่ามันน่าจะดีกว่าเอาระบบแบบเลือกสวไหมครับที่ประชาชนเลือกไม่ได้เลย แล้วให้ผู้สมัครไปเลือกกันเองดังนั้นผมต้องยืนยันว่าการเลือกตั้งไม่ได้หมายความว่าตัวแทนที่รับเลือกตั้งนั้นจะทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพและคุณภาพของคนที่เข้าไปทำหน้าที่ตรงนั้นแต่ยังไงเนี่ยมันมีความยึดโยงกับประชาชนมากกว่าระบบแบบอื่นไม่ว่าจะเป็นการเลือกกันเองแบบสวหรือการแต่งตั้งเลยโดยองค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับแล้วความจริงของสสรเนี่ยมันมีขั้นตอนที่เชื่อมโยงกับประชาชนมากกว่าสสด้วยในมุมที่ว่าพอสสรไปจัดทำฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยถึงแม้คิดว่าโอ้โหเขาทำหน้าที่แย่มากคือไม่ฟังความเห็นเราเลยแล้วก็เข้าไปทำกันเองเนี่ยพอทำฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องกลับมาถามประชาชนนะในประชามติว่าจะรับร่างที่สสรจัดทำมาหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยในมุมหนึ่งมันก็จะมีทั้งต้นทางที่ประชาชนเลือกสสรเข้าไปและปลายทางว่าประชาชนจะยอมรับร่างที่สสรร่างมาหรือเปล่าคุณไอติมพูดมีเหตุผลมีหลักการนะอาจารย์นันทนาเป็นดับเบิลล็อกเป็นดับเบิลล็อกก็คือความหมายคุณเลือกเข้ามาใช่ไหมแล้วสุดท้ายปุ๊บก่อนที่รัฐธรรมนูญจะบังคับใช้หรือไม่บังคับใช้เนี่ยอยู่ที่ประชาชนด้วยว่าประชาชนรับอันใหม่หรือเปล่ารัฐธรรมนูญอันใหม่หรือเปล่าถูกต้องไหมฮะถ้าประชาชนรับก็จัดการก็ดำเนินการต่อแต่ถ้าไม่รับก็ล้มไปแล้วก็ต้องไปมีขบวนการใหม่อะไรแล้วแต่คำถามของผมคือถึงทั้งสองท่านเลยนะครับด้วยความเคารพครับถ้าร่างใหม่มาแล้วไปถามประชาชนว่ารับหรือไม่รับจะมีประชาชนสักกี่คนที่จะอ่านรัฐธรรมนูญทั้งฉบับและเข้าใจทั้งฉบับเพื่อที่จะมาบอกว่าโอเคฉันรับโอเคฉันไม่รับหรือว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ก็คือว่าคนโดนรงเฮ้ยเพื่อนถามเพื่อนเฮ้ยเอ็งรับเปล่าวะรับไปเถอะเอ็งรับเปล่าไม่รับกลายเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบทั้งสองท่านครับสักครู่เดี๋ยวครับการถกไม่เถียงครับอยู่กับคุณไอติมพริตนะฮะแล้วก็อาจารย์นันทนาคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการเข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้นะฮะเรามีคำถามที่อยากให้ทุกท่านช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับที่ชม YouTube อยู่ณตอนนี้เลยนะครับก็คือเราถามว่าคุณอยากให้รัฐบาลแก้ไขเรื่องอะไรมากที่สุดณตอนนี้นะฮะมี3ช้อยส์ให้เลือกด้วยกันฮะ1กอไก่นะฮะเศรษฐกิจปากท้องขอไข่นะชายแดนไทยกัมพูชาคอควายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งคอควายเป็นหัวข้อที่เรากำลังพูดกันอยู่นะ พูดคุยกันอยู่ถกกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ผมมองงี้นะครับในฐานะประชาชนดึงตัวผมเองออกมาจากพิธีกรเดี๋ยวไม่ต้องมาดราม่าบอกไอ้พิธีกรต้องเป็นกลางอันนี้ในมุมของประชาชนการที่จะทำอะไรกับรัฐธรรมนูญนะฮะจะแก้ไขรายมาตราก็ดีหรือจะยกร่างใหม่ก็ดีนะฮะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าจะทำนะครับมันต้องทำให้ดีกว่าเดิมแล้วผมเชื่อว่าเนี้ยผมอยากจะให้ประเด็นเนี้ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นที่ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดสำหรับผมอาจจะเป็นแค่โอกาสครั้งเดียวหรือเปล่าที่จะได้ทำ ที่มีส่วนร่วมในการทำรัฐธรรมนูญอายุก็มากแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานกี่ปีนะฮะแต่ว่าอยากจะให้ดีที่สุดคือเราอยากจะมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆสักฉบับหนึ่งอะค่ะเป็นฉบับที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงฉบับปี2540เนี่ยมันก็อาจจะบอกว่าเป็นฉบับที่ดีที่สุดในบรรดา21ฉบับแต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ไม่100%นะคะแต่ถ้าเผื่อว่าฉบับนี้เนี่ยที่คุณทิมพูดเนี่ยแบบมันอาจจะเป็นครั้งเดียวที่เราจะได้สร้างรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดโดยประชาชนขึ้นมาเนี่ยเราก็ควรจะไม่ทิ้งโอกาสอันนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเราจะต้องให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมมากที่สุดรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เราบอกว่ามันออกมามีบทบัญญัติอะไรต่างๆที่มันตอบโจทย์ประเทศของเราได้มากที่สุดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีกระบวนการที่ทำประชาพิจารณ์แล้วก็ทำในหลายๆประเด็นหลายๆประเด็นแล้วก็มันก็เลยออกมาเป็นรัฐธรรมนูญที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยสูงสุดนะคะแต่มันก็จะมีข้อเสียอันเดียวที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 คือ
การกำหนดให้มีศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะคะเมื่อก่อนนี้เราเรียกว่าตุลาการรัฐธรรมนูญแต่ฉบับปี 40 เนี่ยไปยกระดับขึ้นมาเป็นศาลคืออาจจะเรียกชื่อให้มันดูมีมาตรฐานสากลเนี่ยพอใช้คำว่าศาลรัฐธรรมนูญมันเลยกลายเป็นว่าจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยตุลาการรัฐธรรมนูญที่ทำหน้าที่ในการที่จะตีความว่ากฎหมายใดขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมีสถานะขึ้นมาเป็นศาลแล้วพอหลังปี 40 พอมาปี 50 ปี 60 ก็ขยายขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญให้กว้างขวางมากไปกว่าศาลธรรมดาแล้วก็ยังมีคำว่าผูกพันทุกองค์กรนี่คือปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ค่ะครับคุณไอติมมีความคิดเห็นในประเด็นนี้ไงครับเดี๋ยวผมจะไปต่อเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยรัฐธรรมนูญปี 40 คิดว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่สมบูรณ์มากที่สุดหรือเปล่าผมมีความเห็นต่อคำถามโพลรายการก่อนโอเคได้คำถามนี้ตอบยากด้วย2เหตุผลคือครับเหตุผลที่1คือเราควรคาดหวังให้รัฐบาลทำทั้ง3เรื่องไหมครับคือรัฐบาลไม่ควรจะทำแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้คือเรามากเข้าใจส่วนประเด็นที่2คืออันนี้คืออยากจะให้ความเห็นว่ามันเชื่อมโยงกันด้วยเช่นสมมติเราบอกเราอยากแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องรัฐบาลก็ต้องมีงบประมาณในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ช่วยเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อนได้ถ้าเรามีปัญหาคอร์รัปชันเยอะรัฐบาลก็จะมีงบประมาณเหลือน้อยในการมาทำตรงนี้แต่ถ้าเรามีการออกแบบกลไกทางการเมืองในรัฐธรรมนูญ 60 ที่ชื่อว่าปราบโกงแต่ผ่านมา 7-8 ปีคะแนนความโปร่งใสลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้แก้ปัญหาทุจริตได้ยากขึ้นดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องปากท้องมันก็สัมพันธ์กันเหมือนกันนะครับแต่โอเคเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ชวนคิดชวนตอบแต่ว่าแค่จะบอกว่าตอบยากเพราะมันสัมพันธ์กันแล้วก็รัฐบาลควรทำให้ทุกเรื่องโอเคเคลียร์โอเคเอาอย่างนี้ผมถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับบอกว่าเอาละขั้นตอนที่คุณพฤทธิ์อธิบายนะอาจารย์นันทนาเราเข้าใจนะทำประชามตินะครับคำถามที่1คำถามที่2ทำในรอบเดียวกันแล้วมันยังมีกรองอีกนะฮะนั่นหมายความว่าพอร่างรัฐธรรมนูญออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันต้องมีด่านที่3นะก็คือประชามติว่าประชาชนเองจะรับร่างนี้หรือไม่ถูกต้องไหมครับถ้ารับก็บังคับใช้ไปถ้าไม่รับอันนี้ก็ต้องมาว่ากันเป็นอีกสเต็ปต่อไปนะครับคำถามของผมก็คือว่าที่ผมพูดในช่วงที่แล้วจะพูดซ้ำอีกนะคือรัฐธรรมนูญคงไม่ใช่แบบเล่มบางๆ 2-3 หน้าถูกต้องไหมครับก็น่าจะมีหลายหน้าอยู่ถึงแม้เราจะทำอันใหม่ขึ้นมาแล้วทำให้ภาษามันง่ายขึ้นนะแต่มันก็เยอะอยู่พอสมควรนั่นหมายความว่าจะการันตีได้ยังไงว่าประชาชนที่เข้าไปรับหรือไม่รับเนี่ยเขาจะเข้าใจเรื่องของรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอย่างมั่นใจถูกต้องไหมฮะขณะผมก็ไม่ได้มีความรู้มากนะอ่านหนังสือก็พอประมาณนะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นไม่เท่าอาจารย์นันทนากับคุณไอติมแน่นอนนะครับแค่ผมอ่านฉบับปัจจุบันเปิดมาบางมาตราคือต้องมานั่งตีความอีกนะมันเยอะอ่ะผมแล้วจะมั่นใจได้ว่าประชาชนจะเข้าคูหาทำประชามติด้วยความเข้าใจอย่างท่องแท้จริงว่าอันนี้คือฉบับที่เราต้องการหรือเราไม่ต้องการอ่ะผมว่ามันมี3อย่างที่เราทำได้อย่างแรกเลยเนี่ยเวลาเราพูดถึงบทบาทสสรหรือใครก็ตามที่มาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าบทบาทมันไม่ใช่แค่การไปจัดทำร่างแต่บทบาทอย่างหนึ่งคือการไปรับฟังความเห็นประชาชนและสื่อสาร2 ทางกับประชาชนและฟังเสร็จแล้วพอมาคุยในสสรจัดทำแบบไหนก็เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับไปสื่อสารอธิบายกับประชาชนระหว่างทางแต่นั้นมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในกรณีที่ว่าต้องรอให้ฉบับเสร็จทั้งฉบับและค่อยไปตุ้มเดียวให้ประชาชนเห็นแต่สสรควรจะทำหน้าที่ในการคอยทำความเข้าใจคอยรับฟังความเห็นกับประชาชนอยู่อย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตอนที่พรรคประชาชนเราเสนอร่างเกี่ยวกับสสรเนี่ยเราเลยเสนอให้มีทั้งสสรแบบบัญชีรายชื่อที่เลือกตั้งทั้งประเทศเป็นบัญชีรายชื่อเพื่อให้มีคนที่เชี่ยวชาญเฉพาะประเด็นหรือว่าเป็นตัวแทนเฉพาะกลุ่มสังคมมาแต่ในอีกมุมนึงเราก็ให้มีสสรที่ใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งเหมือนกันก็คือทุกจังหวัดจะมีสสรที่ทำหน้าที่ตรงนี้อันนี้ข้อที่1ข้อที่2คือเรามองว่าในระหว่างที่สสรจัดทำร่างเนี่ยมันควรจะมีกระบวนการหยั่งเสียงระหว่างทางผมไม่ได้หมายถึงโอ้โหทำประชามติใช้งบเยอะใช้คูหานะแต่หยั่งเสียงออนไลน์ก็ได้เช่นสมมุติตอนนี้เราพิจารณาหมวดนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่องว่าควรจะมีแค่สภาผู้แทนหรือจะต้องมีวุฒิสภาด้วยถ้ามีวุฒิสภาควรจะมีวุฒิสภาอย่างไรอันนี้คือมันก็เป็นสมมุติว่ามีเคาะออกมาเป็น 2-3 ทางเลือกเนี่ยเราก็สามารถเอาไปหยั่งเสียงกับประชาชนได้อย่างตอนที่พรรคประชาชนหยั่งเสียงเรื่องการตัดสินใจเรื่องการโหวตนายกเนี่ยภายใน1 วันมีสมาชิกจาก 100,000 คนทั่วประเทศเนี่ยโหวตเข้ามา 25,000 คนใช่ไหมครับหรือเราทำโพลตอนนี้ก็มีคนโหวตเข้ามาจำนวนเยอะมากนะครับนั้นเนี่ยสสรสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อหยั่งเสียงตรงนี้ได้ส่วนอย่างที่3อย่างสุดท้ายคือพอฉบับใหม่เสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการประชามติตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นกระบวนการที่ถ้าภาษาอังกฤษคือฟรีและแฟร์เสรีและเป็นธรรมเสรีก็คือว่า
ประชาชนทุกกลุ่มไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาไหนเนี่ยต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกนะครับแล้วก็ต้องมีเวทีอาจจะเจ้าภาพเป็นมหาลัยบ้างสื่อมวลชนบ้างเนี่ยจัดทำความเข้าใจแล้วก็ให้มีการถกกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นต่างๆและแฟร์คือว่าต้องปล่อยทุกฝ่ายรณรงค์ได้อย่างทัดเทียมกันนะครับไม่ได้เหมือนตอนประชามติปี 59 นะที่ใครที่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรเพราะมีการส่งข้อดีมาในไปรษณีย์ทุกคนแต่ใครที่ออกไปคัดค้านหลายคนเนี่ยก็ถูกจับกุมดำเนินคดีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจัดประชามติที่มันเสรีและเป็นธรรมได้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่จะสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนได้ว่าเข้าคูหาแล้วควรจะโหวตรับหรือไม่รับร่างเราจะมั่นใจได้ใช่ไหมครับอาจารย์คิดเห็นยังไงกับคือคำถามของคุณทิมเนี่ยเป็นคำถามที่คนจำนวนมากสงสัยเพราะว่าฉบับรัฐธรรมนูญฉบับนี้287 มาตราเนี่ยใครมันจะไปอ่านหมดแล้วใครมันจะอ่านรู้เรื่องอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้รับรองรัฐธรรมนูญกันทั้งฉบับแบบเราเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญบ่อยแบบบ้านเราก็คือไม่มีการลงประชามติกันทั้งฉบับเขาจะลงเป็นเรื่องเป็นประเด็นแต่อันนี้มาแบบ287เรื่องให้เราลงแล้วไอ้อันเนี้ยมันจะลงยังไงก็เลยมีคำที่พูดมาในตอนปี60รณรงค์ปี60เนี่ยบอกว่ารับไปก่อนแล้วค่อยแก้แล้วไงล่ะบัดนี้แก้ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ากระบวนการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็มีนิติบริกรมาร่างแล้วร่างเสร็จเนี่ยก็ยกขึ้นมาทำไมที่มาของการลงประชามติของบ้านเราทั้งปี 50 แล้วก็ปี 60 ก็เนื่องจากว่าผู้ร่างเนี่ยไม่ได้มาจากประชาชนไม่ได้ยึดโยงอยู่กับประชาชนเขาก็ต้องการสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐธรรมนูญฉบับนั้นด้วยการบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ผ่านการลงประชามติของประชาชนเสียงข้างมากเห็นด้วยไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าละต่อไปนี้การทำรัฐธรรมนูญในบ้านเราต้องลงประชามติแต่ว่าเราจะบอกว่ากระบวนการอันนี้ถ้าเราให้ประชาชนเข้ามาเป็นผู้ร่างกระบวนการที่คุณพริตพูดก็คือว่าเปิดรับฟังความคิดเห็นอย่างที่ปี 40 เขาทำก็คือทำประชาพิจารณ์เหมือนจริงๆง่ายๆล่ะสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่มีโพลแบบตามที่เราทำกันออนไลน์อะไรแบบนี้ในเรื่องประเด็นนี้ท่านเห็นว่าอย่างไรสวนี่ควรจะเลือกกันเองจากกลุ่ม20กลุ่มอาชีพหรือไม่เดี๋ยวมันก็จะรัวๆกันเข้ามาบอกว่าไม่เอาแล้วอย่างนี้นะหรือว่าต่อไปนี้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยควรจะเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญหรือเป็นศาลรัฐธรรมนูญแล้วมันก็จะรัวๆกันเข้ามาอันเนี้ยเดนว่ามันก็จะบอกไปในระหว่างทางที่ร่างไปเรื่อยๆว่าตอนนี้พอถึงหมวดนี้แล้วคนก็รู้แล้วว่าถ้าถึงหมวดองค์กรอิสระที่มาขององค์กรอิสระคนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้แล้วมาถึงขอบเขตอำนาจเป็นแบบนี้ที่มาของสสเป็นอย่างนี้ที่มาของสวเป็นอย่างนี้คือเราจะมีความรู้มากขึ้นอันนี้ผมเราได้รับข้อมูลแล้วแล้วก็กระบวนการเนี่ยถ้ามันไม่เห็นด้วยในลักษณะของการที่แบบโอ้โหอย่างแรงแบบว่าสวนความรู้สึกของผู้คนอย่างแรงเนี่ยก็ต้องมาปรับแก้มันก็จะตกลงไปแล้วก็แบบโอ้ถ้าออกมาฉันจะไม่รับประชามติอันนี้ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เสร็จออกมาเนี่ยถ้ามันยังเป็นอย่างนี้เราไม่เอาสุดท้ายสุดก็ต้องมาอ่านอยู่ดีเพราะว่าตอนที่เราทำประชาพิจารณ์อะไรก็แล้วแต่แสดงความคิดเห็นก็แล้วแต่ถูกต้องไหมนี่คือการแสดงความคิดเห็นเฉยๆการแสดงความคิดเห็นอาจจะมีชุดข้อมูลแบบหนึ่งความคิดเห็นแบบหนึ่งแต่พอร่างเป็นตัวหนังสือออกมาจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะมั่นใจได้ไงว่าสิ่งที่แสดงความคิดเห็นกันนะว่านั้นน่ะกับสิ่งที่ร่างออกมามันจะไม่มีการหมกเม็ดอะไรหรือว่ามีการไปใส่คำหรือที่มันสามารถที่จะพลิกแพลงได้นี่คือหนึ่งคำถามที่ผมมีในประเด็นนี้นะครับส่วนในคำถามที่ผมมีคือว่าการทำประชามติถูกต้องไหมครับคำถามแรกคือว่ารับเห็นด้วยกับการจัดทำฉบับใหม่หรือไม่ฉบับใหม่หรือไม่ถ้าคำถามที่1ผ่านคำถามที่2ผ่านจบแล้วไปต่อแต่ถ้าสมมติเกิดคำถามแรกแล้วมันจอดอยู่แล้วครับความหมายคือแบบว่าประชามติประชาชนบอกว่าไม่เอาฉบับใหม่แต่ไม่ได้แปลว่าประชาชนไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญนะแต่ไม่เอาฉบับใหม่ทั้งใหม่ไม่ได้ทำทั้งใหม่คุณจะไปยังไงต่อขอเนี่ยพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในความคิดเชฟเป็นยังไงคะสำหรับเชฟแล้วนะครับคุณภาพต้องมาก่อนครับดีไซน์ต้องทันสมัยนะครับฟังก์ชันต้องตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะครับต้องได้รับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือครับบริการหลังขายก็สำคัญนะครับต้องมีการรับประกันนะครับบริการซ่อมติดต่อง่ายสะดวกและรวดเร็วครับ
และข้อสุดท้ายนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับอยู่คู่คนไทยมานานครับทุกความต้องการของเชฟลงตัวที่ Seeker Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว Lift up your life 1,920 คูณ 1,200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท เหลือเพียง 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สามารถสั่งจองได้ที่ Tero Digital หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Crane Tech Tri Screen where thinking meets technology เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะสายเทคต้องไม่ สนับสนุนโดย Lift up your life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงครับอาจารย์นันทนาแล้วก็คุณภริษนะฮะอยู่ในรายการครับพูดคุยกันต่อนะคุณผู้ชมอย่าลืมโหวตกันเข้ามานะครับโหวตของเรานะครับคุณอยากให้รัฐบาลแก้เรื่องอะไรมากที่สุดนะฮะเศรษฐกิจปากท้องข้อกอไก่นะฮะขอไข่ชายแดนไทยกัมพูชาคอควายรัฐธรรมนูญนะครับแหมตอนแรกเนี่ยคุณไอติมบอกออกตัวก่อนแล้วเดี๋ยวก่อนนะ คำถามนี่บางทีเนี่ยมันผูกพันกันหมดเลยนะเศรษฐกิจปากท้องมันก็มาจากนึกออกว่ามาจากการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติรัฐบาลได้มาแบบนะมีช่องทางรัฐธรรมนูญที่มันไม่ถูกต้องอะไรว่าไปเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะเยอะๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละคำถามที่ผมถามนะฮะว่าประชามตินะครับด้วยความเคารพศาลรัฐธรรมนูญท่านนะครับท่านก็บอกแล้วโอเคคำถามที่1คำถามที่2เนี่ยในห่วงเวลาเดียวกันได้ถูกต้องไหมครับเอาเป็นว่าคำถามที่1แล้วกันคำถามที่1คือถามว่าเอาพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับคุณจะเอารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่านะภาษาชาวบ้านเนาะมันรับร่างอะไรบางทีมันงงเอาว่าจะเอาฉบับใหม่หรือไม่ถ้าประชาชนไปกาบอกว่าไม่เอาฉันไม่เอาฉบับใหม่แล้วมากกว่า 50% ออกมาแล้วบอกว่าไม่เอาฉบับใหม่เท่ากับว่ามันไปต่อไม่ได้ใช่ไหมก็แน่นอนคือคำถามมันคือว่าจะให้มีการจัดทำฉบับใหม่หรือเปล่านะคือยังไม่ได้มีฉบับใหม่ออกมานะแต่ให้จัดทำไหมถ้าผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่รณรงค์เต็มที่ให้ประชาชนโหวตเห็นชอบให้มีการจัดทำฉบับใหม่แต่ถ้าผลออกมากลายเป็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบให้จัดทำฉบับใหม่เราก็ต้องยอมรับผลประชามติแต่ไม่ได้แปลว่าประชาชนเหล่านั้นไม่ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่แก้ไขในรัฐธรรมนูญฉบับที่ถูกครับใช่ครับก็คือแค่ไม่เห็นด้วยกับการจัดทำฉบับใหม่แม้ผมอาจจะผิดหวังแต่ผมก็ต้องยอมรับเสียงของประชาชนเพราะเราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับหลังจากนั้นก็คงต้องมาคุยกันเรื่องการแก้รายมาตรานะครับซึ่งความจริงต้องบอกว่าพรรคก็ไม่ใช่ว่าไม่มีไอเดียเรื่องนี้นะความจริงตอนนี้มีร่างของพรรคประชาชนอยู่ในวาระสภาเนี่ย17 ร่างนะครับรายมาตราเราเสนอเข้ามาว่าเนี่ยถ้าฉบับใหม่ยังไปไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยอันนี้คู่ขนานไปไหมนะครับก็มีไอเดียอยู่แต่ผมก็กลับมาที่ตอนพูดตอนต้นรายการแหละว่าปัญหามันเยอะฉะนั้นเนี่ยจัดทำฉบับใหม่มันก็อาจจะเรียบง่ายกว่าคือจินตนาการว่าเรากำลังจะเข้าบ้านหลังหนึ่งอ่ะแล้วแทบทุกห้องมีปัญหาหมดอ่ะดังนั้นเนี่ยโอเคถามว่าแก้รายห้องได้ไหมมันก็ซ่อมรายจุดมันก็ได้แหละแต่ตอนนี้คุณกำลังจะบอกว่าทุบใหม่ทั้งหลังแล้วก็สร้างใหม่หมดไงคือถูกป่ะทุบทั้งหลังอย่างที่ความจริงด้วยความเคารพนะท่านสสครับความหมายคุณบอกว่าบ้านหลังนี้กำลังจะเข้าไปห้องนู้นมีปัญหาห้องนี้มีปัญหาห้องนี้เป็นปัญหาสำหรับบางคนยังไม่ทุบก็แก้ทีละห้องแต่อันเนี้ยเหมือนบอกว่าไม่ต้องแก้ห้องอ่ะทุบมันทั้งหลังไม่ใช่ไม่ใช่นะเราบอกว่ายังไม่ได้ทุบอะไรนั้นเราสร้างหลังใหม่ให้ดูหน้าตาก่อนว่าเป็นแบบนี้แล้วถามว่าจะอยู่แบบเดิมหรือจะเอาบ้านหลังใหม่แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็ถ้าอยู่แบบใหม่บ้านหลังนี้ก็ปล่อยไปแล้วก็ปล่อยหลังใหม่ก็ไม่เซ้งไปให้ใครเซ้งไปอะไรคือรีโนเวทกับสร้างใหม่เนี่ยดูเหมือนว่าสร้างใหม่เนี่ยมันจะง่ายกว่ามันจะเอาแน่นอนแหละสร้างใหม่มันง่ายกว่าแล้วมันก็จะตอบโจทย์มากกว่าไงตอบฟังก์ชันต่างๆการใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องมากกว่าใช่ไหมฮะทีนี้เดนตอบคุณทิมว่าในเรื่องของการทำประชามติตรงเนี้ยถ้าเผื่อว่ามีการรณรงค์อย่าง
ฟรีแอนด์แฟร์ ครับ ตามที่คุณผลิตพูดเนี่ย ครับ มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยตื่นตัว แล้วก็เรียนเชื่อนะคะว่าตอนนี้ประชาชนเข้าใจว่าปัญหาปากท้องก็เชื่อมโยงกับเรื่องการเมืองนะปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ปัญหาชายแดนเนี่ยมันเชื่อมโยงมาที่การเมือง แล้วการเมืองมาจากไหนก็การเมืองมาจากกติกาก็คือรัฐธรรมนูญ ถ้าเราพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยประชาชนเข้าใจแล้วนะคะว่าเอ๊ะทำไมแบบตึกสตงเนี่ยถล่มแล้วไม่ต้องมีคนรับผิดชอบ แล้วก็ไม่ต้องมีใครที่จะต้องมาถูกถอดถอน เพราะรัฐธรรมนูญไม่เปิดช่องให้ประชาชนถอดถอน แล้วสวเนี่ยเข้ามาโดยประชาชนไม่ได้เลือก แต่ก็เข้ามาแล้วก็สามารถเลือกองค์กรอิสระได้ ประชาชนเข้าใจนะคะว่ากติกาอันเนี้ยมันมีปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีการรณรงค์ก่อนที่จะมีการลงประชามติเนี่ยนะให้ทุกฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยออกมาเรียนว่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยเขาออกมาด้วยความตั้งใจ แล้วยิ่งถ้าเผื่อว่าเราทำประชามติพร้อมกับการเลือกตั้ง ข้อดีก็คือว่ามันมีแรงจูงใจไงเขาอยากจะไปเลือกผู้แทนอยู่แล้ว แล้วไปทำประชามติด้วยอันนี้ก็คือ โอเค เป็นแรงเสริมไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเผื่อไม่ไปทำประชามติอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมีแรงจูงใจน้อย แต่ถ้าเผื่อว่าไปเลือกตั้งเนี่ยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยประชาชนก็จะแบบเชียร์ข้างใดข้างหนึ่ง พอเชียร์แล้วเนี่ยเขาก็อยากจะออกไป อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย 75% เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเยอะมาก แล้วเราก็อยากจะให้ทำประชามติแล้วคนออกมา 75%อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เห็นเลยว่าประชาชนตื่นตัว แล้วเชื่อว่าประชาชนเข้าใจปัญหาของประเทศ ว่าทั้งหมดเนี่ยมันผูกพันอยู่ที่กติกาหลักของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญคุณจะได้นายกที่ดีหรือเปล่า คุณเลือกแล้วกติกามันไม่ดีมันบอกว่าคนนี้เขาไม่เอาคุณไม่ได้คนนี้เป็นนายกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคนเขาเริ่มเข้าใจ แล้วก็จะมาช่วยกันลงประชามติที่จะทำให้เราได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คุณผู้ชมครับไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับเทโรดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียง Facebook เสีย7 HD News นะครับเหลือบไปเห็นไลน์ Open Chat ของเรานะเดี๋ยว QR Code ไปหาไปรอดูในออนไลน์ตอนนี้นะฮะไปออนไลน์นะครับเพราะตอนนี้คนคอมเมนต์กันแบบสร้างสรรค์มากเลยอยากจะให้เข้ามาเดี๋ยวผมมาอ่านด้วยนะไลน์ Open Chat คุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับไปต่อกันในออนไลน์นะครับและยังมีหนึ่งประเด็นนะฮะอาจารย์เจตเมื่อวานนี้นั่งอยู่ในรายการนะคุณไอติมด้วยความเคารพท่านนะฮะท้าเลยครับพรรคส้มทั้งพรรคเลยก็ได้มาพูดเรื่องรัฐธรรมนูญกับอาจารย์เจต คุณไอติมจะว่าไงไปเจอกันในออนไลน์ครับขอบคุณทางทีวีนะอาจารย์ครับขอบคุณนะคุณไอติมครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
การผมไม่เห็นช่วงออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านสวนะฮะอาจารย์นันทนานะครับรวมถึงท่านสสคุณพริษนะครับจากพรรคประชาชนนะฮะท่านเป็นโฆษกด้วยนะครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับอยากให้คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาเราถามคุณผู้ชมอยู่ณตอนนี้นะทีมงานเอาโหวตขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับอยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะฮะว่าคุณอยากให้รัฐบาลแก้ไขเรื่องอะไรมากที่สุดณตอนนี้นะฮะก็คือเศรษฐกิจปากท้องหรือชายแดนไทยกัมพูชาหรือรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งผมเห็นโหวตแล้วก็มีการแชร์ให้กับอาจารย์นันทนากับคุณไอติมดูเล็กน้อยซึ่งทั้งสองท่านก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นิดนึงรู้สึกเอ๊ะแหม่โหวตกันอย่างนี้เหรอตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะเทน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งเยอะที่สุดแต่ปรากฏไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะอันนี้เดี๋ยวมาเฉลยกันในช่วงท้ายของรายการนะครับผู้ชมครับแต่แน่นอนอยากให้ผู้ชมมาช่วยกันแบ่งปันนะแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเรามี Line Open Chat เมื่อวานนี้เราเปิดเป็นวันแรกนะคุณไอติมอาจารย์นะครับ Line Open Chat ของเรานำ QR Code ขึ้นมานะฮะคุณผู้ชมครับมาร่วมกันเป็นเพื่อนนะฮะบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้เข้ามาพูดคุยนะผมอยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมีคนดังหลายคนในนี้ด้วยเหรอจริงป่ะแล้วคุณรู้ได้ไงเขาใช้ชื่อเขาแฝงตัวมาแต่คุณรู้เหรอโอ้โบรายการโปรดิวเซอร์รายการนี้เขารู้ทุกอย่างเลยนะยกเว้นเรื่องตัวเองนี่ฮะเนี่ยโอ้โหแบบอาจารย์คอมเมนต์กันสร้างสรรค์สมมตินะแก้นิสัยองค์กรอิสระและข้าราชการด้วยนี่คำถามดีนะแล้วถ้าแก้รายมาตราเขาไม่ต้องมาถามประชามติใช่ไหมอันนี้คือเขาถามนะคุณ PHJ หรือถ้าเขาทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับจะต้องมาถามประชามติว่ารับหรือไม่รับทั้งฉบับใช่ไหมไม่ได้ดูรายมาตราใช่ไหมแบบนี้ก็อาจจะเหมือนเดิมที่ทำปี 60 นั่นเองนี่คือความคิดเห็นนะมันก็เป็นคำถามที่ valid นะเป็นคำถามที่ที่ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าแก้รายมาตราเนี่ยถ้าไปแตะเรื่ององค์กรอิสระเนี่ยก็ต้องทำประชามติอยู่ดีดังนั้นก็ต้องทำประชามติ1 ครั้งอยู่ดีแต่ถ้าทำฉบับใหม่คือ2 ครั้งแต่อย่างที่บอกคือครั้งแรกเนี่ยมันทำพร้อมเลือกตั้งได้มันก็ประหยัดงบได้แต่ถ้าใครกังวลเรื่องงบเนี่ยความจริงแก้รายมาตราก็ใช่ว่าจะใช้งบน้อยกว่าขนาดนั้นคือรายมาตราเนี่ยมันจะไประบุเลยว่าที่จะต้องทำประชามติก็คือหมวด1หมวด2หมวด15ใช่ไหมแล้วก็คุณสมบัตินักการเมืองแล้วก็อำนาจศาลและองค์กรอิสระใช่ซึ่งผมว่าถ้าจะแก้เรื่ององค์กรอิสระเนี่ยยังไงก็ไปแตะเรื่องนี้อยู่แล้วยังไงก็ต้องทำประชามติสุดท้ายก็ทำประชามติจะหลายครั้งมากกว่าการยกร่างใหม่ทั้งฉบับครับมีอีกท่านหนึ่งนะฮะคุณนางคุณทินเอาพักเดียวกันมาออกรายการพร้อมกันผมว่าไม่เกิดประโยชน์ครับเพราะรายการคุณถกไม่เถียงดิฉันไม่ได้อยู่พรรคเขานะคะคนละพรรคดิฉันเป็นสวนะคะดิฉันเป็นสวนะครับแต่บางทีโอเคแนวคิดบางอย่างอาจจะไปเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอันนี้คือเป็นอิสระนี่คือความสวยงามของประเทศไทยแล้วก็สังคมประชาธิปไตยเนาะคือเดนเองเนี่ยผลักดันเรื่องการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่มาตั้งแต่ยังไม่เป็นสวแล้วก็เข้ามาเป็นสวด้วยกติกาวิปริตอันเนี้ยคือเสี่ยงเข้ามาจะบอกกติกาแบบนี้เข้ามาเพราะดิฉันจะเข้ามาเป็น1 ใน 3ของสวที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญไงฮะมันต้องได้เสียง67 เสียงจาก200ไงก็ที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพราะเห็นความอัปลักษณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเข้ามานะแต่ว่ามันก็ไปตรงกับแนวคิดของทางพรรคประชาชนที่ตั้งใจที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่จะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเข้าใจตรงกันค่ะซึ่งบางส.จากพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคประชาชนอาจจะมีไอเดียคล้ายๆกับคุณกับพรรคประชาชนก็ได้นึกออกไหมฮะหรือไม่เหมือนก็ได้ก็เมื่อวานมีประชุมกรรมธิการก็มีตัวแทน3 พรรคนะถ้าเรียกง่ายก็คือส้มแดงน้ำเงินน่ะโอเคภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชนก็ไม่เถียงนะครับก็มีจุดที่เห็นตรงกันหลายข้ออยู่ก็ถกแต่ไม่เถียงเหมือนกันก็คืออะไรที่มันดีแล้วเห็นตรงกันก็ดีเราก็จะสนับสนุนให้มันดีแต่อะไรที่มันดูหมิ่นเหม่มันไม่ใช่มันก็อย่าไปทำแค่นั้นเองก็ถกกันนะฮะแต่สุดท้ายสุดอย่างสุดท้ายสุดก็คือถ้าสมมติทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนและสุดท้ายสุดถ้ามีฉบับใหม่ออกมาจริงถูกต้องไหมฮะไฟนอลเลยคือประชาชน
ว่า เป้า คุ ห ณ มาย จะ คือ คุณจะรับหรือไม่รับ ใช่ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ ใช่ค่ะใช่ ถูกไหมฮะ ใช่ค่ะ แต่ที่ดิฉันกังวลแล้วคุณทิมยังไม่ได้พูดถึงก็คือ คือ ว่าก่อนที่เราจะไปสู่การทำประชามติ ฮะ เราจะต้องแก้มาตรา 256 ในสภาก่อน โอเค รัฐสภา อันนั้นเป็น แล้ว ดีเทลดีเทลก่อนที่จะไปถึงตรง ก่อ นั้น น ที่จะไปถึงประชามติเดี๋ยวเราพูดกันว่าเดี๋ยวเราทำประชามติอะไรเงี้ย เห มือนกับทำได้เลยไม่ใช่ ยัง นะคะ ยัง แล้วก็เป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง ที่ดิฉันพูดมาว่าการแก้มาตรา 256 จะต้องใช้เสียงของสว1 ใน 3 คือ 67ดิฉันก็ถามกลับไปที่คุณบริษว่าทำอย่างไร ถ้าเผื่อว่าสวเสียงข้างมากเขาไม่โหวตให้1 ใน 3 การแก้รัฐธรรมนูญตรงนี้แก้มาตรา 256 แก้ไม่สำเร็จไปสู่การทำประชามติไม่ได้อีกนะคะคุณพริษจะแก้ยังไงคะ ตอบเลยไหมครับ เชิญฮะ โอเค เชิญฮะ ขออนุญาตถาม เอามี ถามแทนคุณทิม อาจารย์เป็นพิธีกรคู่ ขอ ผ อ ม นุญาตถาม โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วรายการถกไม่เถียงทำมาถึงวันศุกร์แล้ว ต่างคนก็ต่างเหนื่อยกันแล้วอัดมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชมบางท่านก็บอกเอาเหอะ เป็นผู้ช่วย ถ้าไม่ตอบ พิธีกร เดี๋ยวถกไม่เถียงมันถามไม่ตอบนะครับ เชิญ ก็ผมใช้อย่างนี้ก่อน ว่า เป็นบทสรุปเมื่อวานด้วยแล้วก็จะมาสู่คำตอบต่อคำถามอาจารย์นันทนา ครับ คือเมื่อวานเนี่ยหลังจะมีคำวินิจฉัยศาลครับเราก็มีนัดคุยกันในที่ประชุมกรรมาธิการ ครับ ก็มีตัวแทน3พรรคก็คือผมตัวแทนสีส้ม มีคุณหมอชลน่านตัวแทนพรรคเพื่อไทย พรรคแดง แล้วก็คุณพาราดอนตัวแทนสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย อ่า ก็มีข้อสรุปตรงกัน 3 เรื่อง คือเรื่องที่ 1 คือเห็นตรงกันว่าคำวินิจฉัยศาลเนี่ยเขียนชัดว่าทำประชามติ 2 รอบพอ โอเค เพราะตอนแรกมีบางฝ่ายนะ อ่าฮะ บางฝ่ายที่เขามองว่าต้องทำ3 รอบ ครับ นะครับอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสมัยก่อนก็เคยมองว่า2 รอบได้ไม่ได้ อ่า เมื่อวานเนี่ยเขาพูด ชัดเจ ชัด นแล้ว ว่า 2 รอบได้ โอเค แล้วจะไปถึง 2 รอบเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นในการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ถ้าอธิบายแบบง่ายๆนะก็คือว่าถ้าคุณอยากจะจัดทำฉบับใหม่เนี่ยคุณอยู่ดีเสกมันขึ้นมาไม่ได้ ไม่ได้ คุณต้องไปแก้รัฐธรรมนูญ60 ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเพื่อไปเพิ่มข้อความว่าจะจัดทำฉบับใหม่ยังไง จะมีสสรไหมสสรจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปแก้ถ้าเรียกง่ายคือแก้หมวด 15/1 นะครับเกี่ยวกับตรงนี้ ถ้าจะแก้ตรงเนี้ยมันก็ต้องเสนอเป็นร่างกฎหมาย ผ่าน3 วาระของรัฐสภา ครับ นะครับอันนี้คือเห็นตรงกันว่า ครับ ดังนั้นเนี่ยขั้นตอนคือยื่นร่างนี้แล้วก็ผ่าน3 วาระแล้วก็ถ้าผ่านก็ทำประชามติรอบแรก พร้อมกับการเลือกตั้ง ข้อที่ 2 ที่เห็นตรงกันคือทันกรอบ 4 เดือนตาม MOA ทันเหรอฮะทันใช่ไหม ผมชี้เห็นแบบ ทัน นี้ เหรอ สมมุติมีการแถลงนโยบายปลายกันยา อ่า ครับก็เงื่อนไขคือต้องยุบสภาภายใน4 เดือน ครับ ตัวไป4 เดือนคือต้องยุบสภาภายในปลายมกรา ครับ ดังนั้นเนี่ยเดือนมกราเนี่ยคุณจะต้องมาถกกันแล้วว่าจะทำประชามติวันไหนเลือกตั้งวันไหนที่พร้อมกันดังนั้นเนี่ยก่อนมกราเนี่ยร่างไอ้หมวด 15/1 เนี่ยมันควรจะผ่านวาระ 3 มาแล้ว ควรจะผ่านวาระ 3 ใช่ไหม ก็คือวาระ 3 ก็ต้องเกิดขึ้นภายในปลายธันวา แล้วที่อาจารย์กังวลนะครับ 67 เสียงสวนะครับ เดี๋ยวมาตอบ โอเค วาระ 3 คือปลายธันวา ดังนั้นวาระ 2 ก็ต้องประมาณกลางธันวา ครับ ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีเวลาจากวันเนี้ยถึงกลางธันวา เพื่อผลักดันร่างหมวด 15/1 หรือมาตรา 256 เนี่ยให้ผ่านวาระ 1 และชั้นกรรมาธิการให้เสร็จทันก่อนกลางธันวา ครับ ซึ่งเป็นไปได้ ครับ สมมุติว่าเราสามารถยื่นร่างแล้วมีการเปิดประชุมภายในปลายกันยาเพื่อพิจารณาวาระ ครับ 1 ก็หมายความว่าพอผ่านวาระ 1 ไปแล้วกรรมาธิการก็มีเวลา 2 เดือนเต็ม ในการที่ไปถกรายละเอียดกัน ครับ นะครับเสร็จปลายพฤศจิกาก็เสนอเข้าวาระ 2 ปึ้ง กลางธันวาพอดี กลางธันวาปั๊บ แต่ถ้าเราต้องคุยกันก่อนสักนิดนึงก่อนวาระหนึ่งก็จะทำให้กรรมาธิการก็อาจจะมีเวลาจาก 2 เดือนอาจจะเป็นเดือนครึ่ง เดือนครึ่ง แต่ก็ทันอยู่ดี โอเค ถ้ามีเจตจำนงนะครับ ฮะ ดังนั้นเนี่ยข้อที่ 2 เห็นตรงกันคือทัน ฮะ ครับข้อที่ 3 ก่อนจะไปคำตอบอาจารย์คำถามอาจารย์นานาคือขั้นตอนถัดไปก็เลยให้แต่ละพรรคเนี่ยไปทำกันบ้าน ฮะ ว่าจะเสนอไอ้ร่างหมวด 15/1 เนี่ยยังไง ยังไงอาจจะเป็นสสรแบบไหน หน้าตายังไงเพราะหลังจะมีคำวินิจฉัยศาลมันก็ต้องมาศึกษาตรงนั้นด้วย ครับ นะครับอันนี้คือดังนั้นผมยืนยันว่าทันนะครับทีนี้จะไปถึงนั้นไหมจริงอยู่ครับว่าเสียงสวสำคัญ ครับ นะครับผมก็มองว่าเป็นหน้าที่ของทุกพัก ครับ ย้ำนะทุกพักทั้งส้ม ทั้งแดงและน้ำเงิน อ่าฮะ ในการไปทำความเข้าใจกับสว อ่าฮะ ให้โหวตเห็นชอบกับกระบวนการและขั้นตอนตรงนี้ หรือว่าถ้าเจาะจงคือโหวตเห็นชอบกับร่างหมวด 15/1 มาตรา 256 ที่ถูกเสนอเข้าไปในรัฐสภา แล้วผมคิดว่าพักภูมิใจไทยในฐานะพักแกนนำรัฐบาล ต้องมีความรับผิดชอบในการไปคุยกับสวเรื่องนี้ สวจะเข้ามาโหวตทุกวาระเลยป่ะหรือว่าว าระ1 กับ 3 ครับ อ๋อ1 กับ 3เท่านั้น ข้อจริงทุกวาระ แต่ว่าตัวที่ชี้ขาดคือ 1 กับ 3 เพราะว่า1 กับ 3 เนี่ยถึงแม้สส500 คนเห็นชอบ อ่าฮะ แต่ถ้าไม่ได้เสียงสว1 ใน โอเค 3 หรือว่า 67 คนเนี่ยมันจะไม่ผ่านดังนั้นผมถือว่าทุกพักต้องคุย แต่พักภูมิใจไทยในฐานะแกนนำรัฐบาล
ที่ ค่ะ เซ็นเงื่อนไขข้อตกลง MOA ไว้ ต้องทำเต็มที่ในการคุยกับสวถ้าคุยกับสวแล้วไม่ได้ความเห็นชอบเนี่ยผมถือว่าพรรคภูมิใจไทยทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพมากพอ อ้าวแล้วคุณพาราดอนว่ายังไงครับคุณพาราดอนปริศนานันทกุลมาฮะ จากพรรคภูมิใจไทยพอคุณบอกอย่างนี้เขาเลยเปล่า อ๋อไม่เมื่อวานไม่ได้คุยเรื่องสวมันไม่ได้เป็นหัวข้อ อ๋ แต่ อ เขาบอก นึกว่าคุณบอกให้คุณมีหน้าที่ไม่ใช่เนี่ยหมายถึงว่าคุณจะคุยกับเขาว่าคุณต้องมีหน้าที่ในการที่ทำให้สวเนี่ยเข้ามาร่วมนะนี่ใช่ไหมภาพที่ใช่ไหมที่คุยกันเมื่อวานนี้ ถูกครับ คุณแบทนะคุณแบทอะ ทุกพรรค คุณ มีหน้าที่แล้วผมพูดอย่างนี้เสมอทั้งต่อหน้าหรือว่าผ่านสื่อมวลชนก็พูดแบบนี้ตลอดครับ แล้วคุณแบทว่าไงได้ครับ ก็ทุกพรรคมีหน้าที่อยู่แล้ว ผมคิดว่าคุณแบทก็รับทราบตรงนี้ แต่เดี๋ยวฉันถามคุณผลิตว่าตอนที่คุยกับสวชุด 250 เรื่องคุณพิธาเนี่ยคุยง่ายไหม เช่นเดียวกับชุดนี้แหละค่ะ ที่เดี๋ยวฉันกำลังจะมองว่ามันก็ยากอะค่ะ นั่น แต่ถ้าเผื่อว่า อ๋อ ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะโน้มน้าวให้สวไปลง1 ใน 3ได้เนี่ยเป็นไปได้ไหมที่พรรคประชาชนก็จะเริ่มก็สามารถที่จะเดินหน้าเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพ ในการที่บอกให้คุณไม่สามารถทำได้ตาม ก็ถึง MOA อย่าง อัน เงี้ย นี้ ฮะ หาทำไม่ได้แล้ว นั่นไง ไม่ได้แล้วก็สุดทางแล้ว เพราะว่าเป้าหมายที่เดนคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ย โอ้โห ทุ่มเททั้งหมดเนี่ยเพื่อไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญ แต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่สามารถทำได้ตรงนี้เนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยจะประกาศที่จะลงมติไม่ไว้วางใจ หรือว่าให้ทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งเลยหรือเปล่า เพราะเดนมองว่าอันเนี้ยคือเป้าหมายใหญ่ ถ้าไม่บรรลุแล้วจริงๆ จะด้วยเหตุผลใด ๆ ที่จะยกมาเนี่ยนะคะแต่ประชาชนก็คงจะรู้แหละว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสามารถที่จะโน้มน้าวใจในฐานะที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลที่จะทำให้สวเนี่ยไปลงให้1 ใน 3ได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเดนอยากจะเห็นว่าพรรคประชาชนเนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรในการที่จะทำให้ไปบรรลุเป้าหมายในการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่อะค่ะ โอเค ก็เคลียร์ใจกับอาจารย์เลย อย่างแรกคือเราพูดชัดเนาะตั้งแต่วันนี้เราเป็นฝ่ายค้านเต็มที่ ครับ ดังนั้นไม่ต้องรอวันนั้นถึงจะเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่วันนี้แหละครับก็เป็นฝ่ายค้านเต็มตัว แล้วความจริงแล้วในการตรวจสอบรัฐบาลเนี่ยผมมองว่าณเวลานี้เนี่ยในฐานะพรรคฝ่ายค้าน ครับ เรามี 3 ภารกิจ ครับ หนึ่งคือติดตามว่าจะมีการรักษาสัญญา อืม นะครับก็คือทำให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยรักษาสัญญา คือเงื่อนไขเรื่องยุบสภา ครับ ภายใน 4 เดือน แล้วก็เรื่องการปลดล็อกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ข้อที่ 2 คือตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ฮะ พูดง่ายๆคือถึงแม้ไม่มีการเบี้ยวสัญญา แต่หากคุณมีการใช้อำนาจรัฐเพื่อแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ฮะ หรือว่าเพื่อใช้อำนาจโดยมิชอบ โอเค กระทำการทุจริตคอร์รัปชัน โอเค เราก็ลุยเต็มที่เหมือนกัน แฟร์ ส่วนอันที่ 3 คือการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าในสภา ตอนนี้บรรยากาศในสภาน่าสนใจมากคุณทิน ยังไง เพราะมันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย อ่าฮะ ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลสีน้ำเงินเขาก็รู้ว่าถ้าเขาเสนอกฎหมายเข้ามาในนามครม อ่า แล้วสีแดงสีส้มไม่เอา อ่าก ฎหมายเขาถูกคว่ำกลางสภา อ่า เป็นปัญหา อ่า ดังนี้มันก็เลยเหมือนกับในการคุยว่าแต่ละสัปดาห์จะพิจารณากฎหมายอะไรเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับคุยกัน 3 ทาง ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าพอรัฐบาลมีเสียงข้างมากเนี่ยก็มักจะไม่เกิดขึ้นถูกไหม ไม่คุย เพราะเขาก็เสนอร่างกฎหมายของเขาเพราะเขาเป็นรัฐบาลมีเสียงข้างมากดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นโอกาสดีที่พรรคประชาชนจะใช้ในการเอากฎหมายที่ก้าวหน้าเนี่ยผลักเข้าไปในสภาให้ได้ ซึ่งอย่างเมื่อวันก่อนก็มีหลายฉบับที่เราผลักเข้าไปสำเร็จร่วมกับพรรคการเมืองอื่นนะครับดังนั้นอันนี้คือ 3 ภารกิจของเรา ทีนี้กลับมาที่คำถามอาจารย์ ว่าถ้าสมมติพรรคภูมิใจไทยยื่นร่าง256มาทำตามสัญญาทั้งหมดเข้าไปในวาระหนึ่งแล้วปรากฏไม่ผ่านเพราะสว ผมคิดว่าก็เป็นจุดที่เราต้องตั้งคำถามทันที ว่าพรรคภูมิใจไทยทำเต็มที่แล้วหรือยังในฐานะแกนนำรัฐบาล แล้ว ในการ คุณจะไป คุยกับ พิสูจน์ได้ไงฮะว่าเขาทำเต็มที่แล้วเขาก็ต้องบอกว่าเขาทำเต็มที่แล้ว ก็เขาทำไม่ได้ก็คือทำไม่เต็มที่ไงฮะ อ๋อ ก็ต้องมีมาตรการลงโทษทันทีค่ะเขาทำไม่ได้ คำว่า แล้วไง ทำเต็ม ฮะ ที่คือต้องได้ ต้องได้ค่ะต้องได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำไว้นะ น้องๆทุกคน ถ้าพี่สั่งอะไรไป แล้วน้องบอกว่าแล้วทำไม่ได้แล้วน้องบอกกับพี่บอกว่าหนูทำเต็มที่แล้วไม่ได้ อันนี้คุณไม่ได้ทำเต็มที่ ไม่สำเร็จ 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 โอเค อ่า หรือยิ่งไปกว่านั้น เออ หากมีหลักฐานปรากฏออกมา ครับ ว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งโหวตเห็นชอบ แต่ไปสั่งการให้สวโหวตไม่เห็นชอบ ครับ อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพราะนอกจากจะไม่ทำเต็มที่แล้วกลายเป็นยิ่งส่งสัญญาณให้ขัดขวาง โอเค ก็จะนำไปสู่การยุบสภาทันทีใช่ไหมคะ ก็คือเราอำนาจยุติธรรมไม่ได้อยู่กับเรา ค่ะ เราทำได้แค่เพียงยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าสมมติมีการเบี้ยวสัญญา ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ว่าเขาจะยุบสภาหนีไหมหรือว่าถ้ามันมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มันจะลงมติ แล้วจะอภิปราย ลง ไม่ไว้วางใจประเด็นอะไร ก็อย่างที่บอกคือ3 ข้อเนอะ3 ภารกิจ
2 ข้อแรกเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ทั้งนั้น โอเค ก็คือการเบี้ยวสัญญา โอเค หรือการใช้อำนาจโดยมิชอบ ก็ดีค่ะ เพราะว่าคนก็จะได้ไม่ไปนินทาพรรคประชาชนว่าเป็นครึ่งบกครึ่งน้ ถูก ำคืออันนี้ชัดเจนแล้วเป็นฝ่ายค้าน แต่สุดท้ายสุดคือต้องได้ไง ต้องได้ เพราะว่า ใช่ไหมฮะ เป้าหมายที่ ต้อง เขา ได้นั่นหมายความว่าสว ที่เขา ต้อง ไป ได้ โหวตให้ ต้องมีสวอย่างน้อย ก็คือ 67 ท่าน เขา ที่บอกว่า ต้อง โอเค แก้ เห็นชอบ รัฐธรรมนูญได้ ต้องได้ไง ต้องได้ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นจะสูญเปล่านะคะ ที่ไปโหวตให้เนี่ยเป้าหมายคือแก้รัฐธรรมนูญ แล้วจริง ๆ แล้วก็คือเนี่ยแหละ คือความหวังว่าเราจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องผลักดันให้สำเร็จ แล้วนี่ก็คือเดิมพันของพรรคประชาชนเลย คือผมสรุปที่อาจารย์พูดให้ เออ คืออาจารย์มองว่าถ้าสมมุติ เออ พรรคภูมิใจไทยอาจจะยื่นร่างเข้ามาโหวตเห็นชอบ แต่สวโหวตไม่เห็นชอบถึง 67 เนี่ยในมุมมองอาจารย์มองว่าแสดงว่าพรรคภูมิใจไทยทำไม่เต็มที่ ครับ อ่า ทำให้สำเร็จ ทำไม่สำเร็จต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นทางเดียวคือต้องสำเร็จเนาะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมฮะไปที่ Line Open Chat ของเราครับ เอา QR Code ขึ้นมาฮะผมขออนุญาตนิดนึงฮะเอา QR Code ขึ้นมาฮะอยากจะฟังความคิดเห็นขอบคุณนะฮะคือผมโอ้ยเขียนคอมเมนต์กันมาเยอะเหมือนกัน อ่านไม่ทันฮะผมต้องยอมรับจริงผมขอ มันคนละอันกับในหน้าจอดีใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ นี่ คือ ค ค อ อ ม ม เม เมนต์ นต์ของ YouTube แต่ว่า Line Open Chat จะเป็นอย่างหนึงฮะอันนี้ฮะสแกน QR Code เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเรานะครับอยากให้ครอบครัวนะฮะบ้านถงไม่เถียงแฟนดอมเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะฮะและความคิดสร้างสรรค์เมื่อวานนี้ไปนั่งไล่อ่านนะคือผมตกใจทีมงานตกใจตอนแรกตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะขอมีแบบเพื่อนๆสัก50 ท่านเมื่อวานนี้กดไปประมาณเท่าไหร่1,000อ่านกันไม่หวานแต่ว่าถ้าที่ผมไปอ่านคือเป็นคอมเมนต์น่ารักหมายถึงว่าชวนให้คิดอ่ะ ชวนให้คิดจริงๆในหลากหลายประเด็นนะฮะผมชอบมากอยากให้มีสังคมแบบนี้นะครับแล้วผมก็ขอบคุณทุกท่าน แล้วก็อยากให้ทุกท่านช่วยมาเป็นแฟนดอมของเราต่อไปนะฮะเนี่ยใช่เราจะมีคำถามก่อนเข้ากลุ่มเนาะมีคำถามเพราะฉะนั้นตอบคำถามให้ถูกนะครับสะกดให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าตอบผิดเข้าไม่ได้ ฮะ ถ้าตอบผิดเข้ากลุ่มไม่ได้ จะพิจารณา เพราะว่าผมทำรายการถกไม่เถียง ผมชื่อทินโชคกมลกิจครับ สะกดให้ถูกครับ ขอบคุณครับ ทินสะกดไงเหรอครับ บางคนอาจจะเข้าใจว่าทอธงสลิทอสันฐานนอนหนูกะลัน ไม่ใช่ครับ ทอทหารสละอินอนหนูครับ คนส่วนใหญ่พิมพ์คำว่าทิม เข้าใจว่าผมเป็นทิม ผมไม่ใช่ทิมพิธา รอเหมือนกัน อุ้ยนะครับโหวตกันเข้ามานะฮะโหวตยังต่อเนื่องคะแนนยังก็สูสีนะครับผมอยากให้ได้สักหมื่นโหวตได้ไหมฮะวันนี้10,000โหวตนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับดีมากเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาอย่างนี้ครับมีคำถามหนึ่งจริงๆเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนี่แหละครับคุณผู้ชมครับถามคุณไอติมแบบตรงๆไปตรงมาเลยนะครับคิดว่าหมวด1หมวดบททั่วไปกับหมวด2พระมหากษัตริย์และเรื่องพระราชอำนาจจะทำอย่างไรครับจะแก้หรือไม่แก้หรือยังไงครับ คือผมคิดอย่างนี้ก่อนนะครับ ประเด็นแรกคือสิ่งที่หลายคนกังวล ครับ สิ่งที่อยู่ในใจของคนหลายคนเนาะ ครับ ที่กังวลคือกังวลว่าการจัดทำฉบับใหม่ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐหรือเปล่า ครับ อันนี้ผมต้องยืนยันนะครับขีดเส้นใต้100 ครั้งว่า ครับ ไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและรูปแบบรัฐแน่นอน ครับ เพราะมาตรา 255 ของรัฐธรรมนูญ60 เนี่ยเขียนไว้อยู่แล้ว ว่าคุณจะแก้หรือคุณจะจัดทำฉบับใหม่ยังไงเนี่ยห้ามไปเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและรูปแบบรัฐฉะนั้นเนี่ยอันนี้ให้ความสบายใจได้ว่าไม่ว่าข้อความในมาตราไหนจะเปลี่ยนไปเนี่ยมันไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองหรือรูปแบบรัฐได้ หรือถ้าต้องการให้มั่นใจไปกว่านั้นอีกเนี่ยก็สามารถระบุตรงนี้เข้าไปในตัวร่าง 256 ได้เช่นกัน ว่าให้สสรไปจัดทำฉบับใหม่นะครับหรือว่าให้กลไกอะไรก็ตาม ไปจัดทำฉบับใหม่ โดยที่ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองและรูปแบบรัฐ โอเค ครับฉะนั้นมาสู่ประเด็นที่ 2 หลายคนจะบอกว่าแล้วหมวด 1 หมวด 2 คือยังไง ก็ต้องบอกว่าความจริงทุกครั้งที่มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ครับ ตั้งแต่ 40 มา 50 มาถึง 60 เนี่ย ครับ ข้อความในหมวด 1 หมวด 2 มันมีการปรับมาตลอดนะครับ ครับ โดยที่ไม่กระทบต่อรูปแบบการปกครอง ครับ ขออภัยครับไม่กระทบต่อระบอบการปกครองและรูปแบบรัฐ ครับ นะครับมันแค่เป็นการปรับข้อความบางอย่างในรายละเอียดในหมวดดังกล่าว ครับ นะครับผมยกตัวอย่างนี้เลย สมมุติในการจัดทำฉบับใหม่ ครับ ไม่ว่าจะสสรหรือกลไกอะไรก็ตาม ฮะ บอกว่าไม่อยากให้มีวุฒิสภาแล้ว ฮะ อยากให้เป็นสภาผู้แทนราษฎรเพียงอย่างเดียวนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่ากันไป แต่สมมติเคาะมาเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องไปแก้ข้อความในหมวด 2 นะ เพราะหมวด 2 มีมาตราเกี่ยวกับใครจะเป็นองคมนตรีได้ ซึ่งมันจะมีคำว่าสมาชิกวุฒิสภาอยู่ในนั้น ดังนั้นพอมันไม่มีวุฒิสภาในหมวด 3 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปลบไอ้คำว่าสมาชิกวุฒิสภาในมาตรานั้นในหมวด 2
จะเห็นว่าเป็นการแก้หมวด 2 ที่ไม่ได้กระทบต่อระบอบการปกครองรูปแบบรัฐเลย แค่เป็นการปรับให้มันสอดคล้องกับหมวดอื่นแล้วเนี่ย โอเค เราก็เลยมองว่าในเชิงกฎหมายเนี่ยการไปล็อกหมวดใดหมวดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไปสร้างปัญหาในเชิงกฎหมายตามมาได้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตราบใดที่มีหลักประกันนะครับตราบใดที่มีหลักประกันว่าการจัดทำฉบับใหม่จะไม่เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในรูปแบบรัฐเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคลายข้อกังวลของคนได้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ว่ากันไปตามขั้นตอนเหมือนกับที่มีการจัดทำฉบับใหม่ทุกครั้งที่ก็อาจจะมีการปรับบางข้อความในแต่ละหมวดมาตราให้สอดคล้องกันครับ คือมันจะร้อยเรียงกันไงคะในรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีว่าเวลาที่เราเขียนถึงมาตราหนึ่งมันก็จะบอกว่าไปถึงมาตรานี้แล้วก็กลับไปดูที่อันนี้เสร็จจากอันนี้ไปต่ออันนี้ คือมันจะยึดโยงกันไปทั้งฉบับ ถ้าเผื่อว่าเราบอกว่าละเว้นหมวดใดหมวดหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขียนแล้วเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปที่หมวดนั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหา เท่ากับว่าเราล็อกเอาไว้แล้วเราไม่ไปขยับ ซึ่งจริงๆอย่างที่คุณพริตว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐระบบการปกครอง เราไม่เปลี่ยนตรงนี้ แต่ว่าในหมวด1หมวด2เนี่ยมันไปยึดโยงอยู่กับอีกที่เหลืออีก13 หมวดทั้งหมด แล้วมันยึดไปยึดมาถ้าเผื่อว่า เริ่มพอเห็น ไปล็อกเอาไว้ว่าเราสมมติสร้างบ้านใหม่ แล้วบอกว่า2 ห้องนี้อย่าไปแตะแล้วปรากฏว่าตัวเสาเข็มตัวโครงสร้างเนี่ยมันจะต้องไปวัดแล้วก็จะไปคำนวณใหม่เนี่ยแล้ว2 ห้องนี้มันจะมีปัญหาไหมหลังจากที่เราทำห้องอื่นๆ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยอยากจะให้คนมีความรู้สึกว่าไม่ได้ไปแตะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐหรือว่าระบอบการปกครองใดๆแต่ปรับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกันไปทั้งฉบับ แล้วมันก็จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่มีเนื้อหาที่ไปด้วยกันในทิศทางที่สอดคล้องกันทั้งหมด แล้วที่สำคัญก็คือว่าเดี๋ยวฉันเองไม่อยากจะเห็นรัฐธรรมนูญประเภท200 กว่ามาตราอีกนะคะถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะทำมาตราให้มันน้อยลงให้สั้นนะอเมริการู้สึกจะมี 27 มาตรา โอเค ซึ่ง พอเห็น ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาเพียงแต่ให้รัฐธรรมนูญเนี่ยในการที่จะปกป้องเสรีภาพของประชาชน แต่ว่าไม่ใช่ใส่อะไรทุกอย่างลงมา จนกระทั่งกลายเป็นว่าอย่างที่บอกเราลงประชามติแล้วเราไม่รู้เลยว่าเนื้อหาเป็นอย่างไร ควรจะสั้นแล้วก็ยึดหลักสำคัญก็คือสิทธิเสรีภาพอำนาจของประชาชนตรงนี้อยู่ในนี้ให้ครบก็น่าจะพอค่ะ ผมขออนุญาตพยายามสรุปสิ่งที่2ท่านพูดด้วยการเปรียบเทียบให้เข้าใจแบบที่ผมเข้าใจแล้วคุณผู้ชมลองดูว่าผม make sense หรือเปล่าแล้ว2ท่าน make sense หรือเปล่านะความหมายคือผมเอาบริษัทผมเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะCEO นะครับโปรโมชั่นทุกอย่าง Marketing PR บัญชีใช่ไหมเซ็นงบเซ็นอะไรต้องมีลายเซ็น CEO และ MD ทุกอย่างอยู่มาวันหนึ่งเราบอกเฮ้ย CEO ผมทำงานเยอะมากเลยผมไม่ไหวแล้วผมเอาแค่หลักๆใหญ่ใจความแล้วกันพวกโปรโมชั่นมาร์เก็ตติ้งเนี่ยผมจ้างมาร์เก็ตติ้งไดเรคเตอร์มาคนหนึ่งให้คนเนี้ยเป็นคนเซ็นทั้งหมดโดยไม่ต้องผมเซ็นละแต่กฎของบริษัทที่วางไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือต้องมีลายเซ็น CEO นั่นหมายความผมก็ต้องมาบอกอีกทีหนึ่งว่า CEO ไม่จำเป็นต้องเซ็นแล้วคุณกำลังจะบอกงี้ใช่ไหมว่าอย่างเช่นสวที่มีสวอยู่ในหมวดนั้นน่ะถ้าบอกว่าเราไม่เอาสวสมมตินะไม่มีสวแล้วเนี่ยก็ต้องไปดึงออก ถูก ถูก ซึ่ง ไหม ซึ่ง เออ ซึ่งก็ไม่กระทบความเป็น มันไม่ CEO กระทบความเป็น CEO ของผมอย่างนี้หรือเปล่า ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ ได้ค่ะใกล้เคียงใกล้เคียง มีหัวหน้าคนใหม่คุณให้คนหน้าคนใหม่เซ็นแต่ผมไม่ต้องเซ็นแล้วหมายถึงผมนะบริษัทผม แต่คุณ เพราะทุกวันนี้ ก็ยังเป็น พูด CEO ใช่ทุกวันนี้ อยู่ ผมต้องทำอย่างนั้นอยู่ อำนาจคุณก็ไม่ได้ลดหายไป ทุกอย่างให้ผมเซ็นหมดนะตอนนี้ หรือยกตัวอย่างหนึ่งคุณทินเป็น CEO มันอาจจะมีอันหนึ่งที่เขียนว่าคุณทินมีอำนาจ1 2 3 4 5ถูกมีคนกังวลว่าไม่อยากให้ไปแก้อะไรที่ไปแตะอำนาจ CEO คุณทินอยากมีอำนาจเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ไอ้เรื่องกฎบริษัทอื่นๆไปแก้กันได้เกิดสมมติไปแก้กฎบริษัทอื่นแล้ววันหนึ่งบอกว่าคุณทินเปลี่ยนชื่อจากเดิมทอทหารสระอินอหนูเป็นสะกดอีกแบบเนี่ยมันก็ต้องย้อนมาแก้ตัวสะกดในตรงนี้เนาะมาดังนั้นมันคือดังนั้นถ้าจะไปล็อกว่าคุณห้ามแก้แม้แต่ข้อความเดียวในตัวกฎบริษัทที่บอกถึงหน้าคุณทินเลยเนี่ยมันก็อาจจะล็อกเกินไป แต่ผมเข้าใจว่าที่คนกังวลจริงๆนั่นพูดตรงๆที่คนกังวลจริงๆเรื่องการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยคือกังวลว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองในรูปแบบรัฐหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้าอันนั้นคือสิ่งที่อยู่ในใจของพี่น้องประชาชนที่กังวลเนี่ยผมจะบอกว่ามันปิดล็อกตรงนั้นได้ โดยที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการไปล็อกหมวด1หมวด2อะไรครับ โอเค fair enough
โอเคฮะคุณผู้ชมครับมาถึงตรงนี้ ฟังกันเยอะๆนิดนึง มีคนบอกนะมาฟังกันเยอะๆใช่ครับ ฟังกันเยอะๆนะฮะแต่ผมขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ ขอขายของหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวรายการเราจะอยู่ไม่ได้นะฮะขออนุญาตครับอาจารย์ครับ ค่ะ เราพูดคุยกันสนทนากันมานานแล้วนะครับนี่ครับ ครับ ในเตรียมครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คุยกันมาพอสมควร ขอขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรตาฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโครคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่นะครับกลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรตาฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรตาฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับโหวตกันเข้ามานะฮะตอนนี้อุ้ยจะหมื่นโหวตแล้วผมขอสัก10,000ได้ไหมครับอยากให้คุณผู้ชมช่วยโหวตหนะฮะคุณอยากให้รัฐบาล ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะรัฐบาลของคุณน่ะนะฮะแก้เรื่องอะไรมากที่สุดนะครับเศรษฐกิจปากท้องชายแดนไทยกัมพูชา หรือรัฐธรรมนูญนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมครับอยากฟังความคิดเห็นเหลือเกิน และรวมถึง Open Chat ของเรานะฮะก็ยังให้คุณแอดเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้นะครับทีมงานอันน่ารักของเรารอท่านอยู่รวมถึงผมนะครับนี่ Open Chat ของเรานะครับแต่ในช่วงจังหวะนี้ฮะขออนุญาตฮะอาจารย์ครับ ค่ะ สีชมพู มาใหม่ ของดี มาใหม่ ของดีนะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ อันนี้คือของใหม่แล้วใช่ไหมยาดมสมุนไพรตรามังกรทอง สูตรดอกไม้หอมครับ ได้รับรางวัล Premium Herbal Products นะฮะผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพครับ จากกรมการแพทย์แผนไทย และกรมแพทย์ทางเลือกนะครับ บรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ หอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะฮะของดีนะฮะจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ใช่แล้วครับคุณทินขายของ ต้องขายครับถ้าไม่ขายเราอยู่ไม่ได้ครับ หอมค่ะกลิ่นให อัน ม่ นี้ไม่ใช้เวลาอ่านคำวิจัยสารรัฐธรรมนูญนะ ผมว่าคุณจะผมว่าคุณใช้ตอนที่ประชาชนถามคุณนะคุณไม่โหวตให้คุณอนุทินทำไมประชาชนโหวตให้พรรคภูมิใจไทย ต้อง ทำไม ใช้สักโหลหนึ่ง นะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะอย่าลืมยังมีคำถามที่ผมถามค้างเอาไว้คุณผู้ชม ในทีวีผมบอกอาจารย์เจตเมื่อวานนี้นั่งอยู่ในรายการ อาจารย์เจตท้าเลย อาจารย์เจตท้าใช่ไหมมีคลิปด้วยใช่ไหมนั่นแล้วเปิดคลิปหน่อยฮะมา คือเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคือส้มมาได้ทั้งแผ่นดินพรรคประชาชนมาได้ทั้งพรรคหรือเอาผู้นำจิตวิญญาณที่เป็นนักกฎหมายอย่างเช่นอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ดรปิยบุตรแสงกนกคุณก็ได้ไม่เป็นไรนะครับยินดี อาจารย์แน่ใจเหรอ ครับผม ขนาดนี้เลยครับ ส่งไม่เขียนกันก็ได้ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ นะ อาจารย์ผมลานจอดรถเราอาจจะไม่พอนะ ไม่พี่ ไม่ ผม เป็นไร ผมไม่เอาแบบเนปาลนะบ้านเมืองเราจะมาวิ่งไล่กระทืบนักวิชาการไม่เอานะครับ อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดได้ คือเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคือส้มมาได้ทั้งแผ่นดินพรรคประชาชนมาได้ทั้งพรรค นะครับผมเข้าใจว่าคุณไอติมไม่เคยเจออาจารย์เจตอยู่แล้ว ใช่ความจริงเคยเจอในหลายรายการนะฮะมีปัญหาอะไรครับ แต่ไม่เป็นไรนี่ก็อาจารย์เจตทิ้งท้ายไว้ ครับ จะว่าอย่างไร เพราะว่าตอนนี้ผมบอกนะเรื่องรัฐธรรมนูญมันเรื่องนี้มันจะค่อยๆงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นลำดับนะรับคำท้าหรือไม่อย่างไรอย่าเพิ่งตอบนะครับแต่ผมขออนุญาตนะฮะขายของต่อคุณผู้ชมอาจารย์ครับขอบคุณครับทานขออนุญาตครับนี่ครับของดีครับขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่อ m ม r o n นะครับทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษาครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภทนะครับ Amaron lasts long really long แบตเตอรี่ Amaron นะครับแบตเตอรี่อายุยืนขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยนี่เวลาอันนี้คือผมถามคนที่ใช้รถพวกที่เป็นพี่ๆที่เขาขับรถเยอะๆเขาบอกว่าดีมากๆฮะ Amaron อันนี้คือได้รับการชื่นชมจริงๆนะครับจากคนใช้จริง ส่วนอันนี้ก็ดีครับเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างเชฟมืออาชีพหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตรนะครับระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำทำให้เรายกระดับมื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก Seagull Electric นะฮะเหมาะสำหรับคนยุคปัจจุบันเพราะว่าเราอยู่ใช่ไหมห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคอนโดเล็กๆเนี่ยอันนี้เหมาะมากเลยนะครับในการใช้งาน Seagull Electric ขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อฮะคุณไอติมไม่ต้องกังวลไม่ถึง 3,000 บาท ไม่เกินไม่ใช่ไม่ถึงไม่เกิน 3,000 บาทนะ
อาจารย์ครับขออนุญาต อาจารย์ก็ต้องกังวลเหมือนกัน ค่ะ อาจารย์ก็สว ก็เหมือนกันค่ะ โอเคไม่เกิน3 บาทขออนุญาตครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพนะครับในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price นะของ Big C ครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent สแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับนี่ฮะทานขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ และวันนี้ฮะนี่คุณไอเต็มอาจารย์นันทนานี่นะครับ นวัตกรรมใหม่ครับ Brain Tech Tri Screen ครับ เป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับ ที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน 4 หน้าจอยังไงคุณไอติมคุณไอติมคิดว่ามีแค่ตรงนี้ใช่ไหมสองข้างตรงนี้ตรงกลางตรงนี้อันนึง แล้วก็นี่หน้าจออันนึงเป็นแล็ปท็อปนี่ด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะครับ การเชื่อมต่อก็ง่ายสุด ๆ นะครับ เพียงเสียบสาย USB-C นะฮะก็คือ USB Type C นี่แหละ ใช้งานทันทีเลยนะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ กดเข้าไปที่ Facebook ของเรา Tero Digital นะครับ Facebook นะ อย่าพลาดครับ ถ้าสั่งซื้อตอนนี้นะครับ ใส่โค้ด Let's Play AI เนี่ยโค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ อันนี้ Braintech Tri Screen นะฮะลองดูฮะมี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกัน 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับจัดเต็มอ่ะอันนี้ผมคุณอาจจะอยู่ อันนี้อ่านรัฐธรรมนูญได้4 ฉบับพร้อมกัน อันนี้อาจจะทำงานตรงนี้ คนหนึงอาจจะแบบพรีเซนต์ใช่ไหมดู YouTube หรือแชทเนี่ยเอาขึ้นมาเป็น 4 จออย่างเงี้ยอย่างเมามันเลยนะฮะ ขอบคุณครับ มีอะไรอีกฮะอ๋อ Line Open Chat ผมพูดไปประมาณ 7-8 รอบ ผมขออีกรอบได้ไหมถกไม่เถียงของเราตอนนี้มี Line Open Chat แล้วนะครับ ชื่อว่าบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะครับ เป็นพื้นที่เล็ก ๆ แต่อบอุ่นนะครับสำหรับแฟน ๆ รายการที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับสนุกไปกับคอนเทนต์ Exclusive ก่อนใครเลยนะครับ เพราะว่าน้อง ๆ ทีมงานของผมนี่มีคอนเทนต์อยู่ประมาณ10,000 กว่าชิ้นนะที่กำลังรออัปโหลดอยู่นะครับ สามารถสแกน QR Code ได้นะฮะหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านถกไม่เถียงแฟนดอมนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันฮะและทำให้บ้านของเรานะฮะเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับยังไงนะฮะอ๋อหมาป่าคุณรู้ยังหมาป่า ที่ไปออกใช่ไหมครับ ที่คุณมา ดูแล้ว เป็นไงฮะ มีแต่คนส่งมาเต็มเลย สนุกไหม สนุก เดี๋ยวต้องเชิญกลับมาอีกครูไง มีแต่คนส่งมาบอกว่าคุณมันร้าย คุณไอติมผมมีเกมหนึ่งถกใจคนค้นคนเหลี่ยมเนี่ยครูเคยเล่นไหมโค่นอำนาจอาจารย์นันทนา เคยเล่น แวร์วูฟอาจารย์ธนา รู้จักแวร์วูฟไหมเกมแวร์วูฟ ไม่เคยเล่นเลยค่ะ โอเค เกิดไม่ทัน เกิดไม่ทัน ทีมงานเดี๋ยวส่งลิงก์ให้อาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์วันไหนสะดวกเรียนเชิญ เคยมีสวมาเล่นไหมไม่เคย เราเคยมีสวมาเล่นแวร์วู น่า ฟ จะไม่เคย ยังเหรออ๋อถ้ายังคุณผู้ชม ถ้าอยากให้สวมาเล่นต้องเข้าไปที่ช้อปปี้เราตอนนี้ครับ ผมจะดูจากยอดขาย ไปช้อปปี้ครับ พิมพ์คำว่า SN24 นะครับ Hybrid Sunscreen นะฮะนี่ตัวสุดท้ายแล้ว สัญญาครับ เข้าไปดูฮะนี่คือครีมกันแดดนะครับมือโปรครับกันเหงื่อกันเหนอะสูตรแพทย์ผิวหนังนะครับ ผมใช้เองทุกวันนะฮะ SPF 50 บวก PAC บวกนะครับ ปกป้องพร้อมบำรุงเพราะว่ามีสารสกัดนะฮะที่เป็นสารสกัดบำรุงไม่ว่าจะเป็น Aqua Thai Superfood นะฮะวิตามิน C วิตามิน B3 นะครับรวมถึงไฮยา 8D ด้วยนะครับอันนี้ปกป้องแน่นอนSPF 50 บวก PAC บวกนี่เต็มพิกัดจริงๆเลยนะครับเข้าไปฮะลองเปิดใจดูนะฮะครีมกันแดด SN24 ไปที่ Shopee พิมพ์คำว่า SN24 นะครับไปที่ร้าน Vibe and Chic เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวสำหรับ SN24 นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนพวกเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคเชิญภูมิธรรมมาบ้างสิครับคุณสมบูรณ์ครับเราพยายามเชิญมาหลายรอบนะฮะท่านภูมิธรรมไม่สะดวกมาอาจารย์โอเคครับโหวตฮะคุณอยากให้รัฐบาลแก้เรื่องอะไรมากที่สุดเปิดผลครับมาผลมายังดูหน่อยฮะ 10,000 กว่าโหวตพอดีเลยนะครับเศรษฐกิจปากท้อง 38%ชายแดนไทยกัมพูชา 30% รัฐธรรมนูญ 32%นะฮะ โอ้โหอันดับ 2 นี่ก็ เนี่ย เยี่ยมค่ะ เยี่ยม โอ้ เยี่ยมค่ะ เพราะว่า เพราะว่าประชาชนรู้แล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหามากๆ ต้องจัดการค่ะ มันเหมือนเป็น ชัดจ รูทนะมันเหมือนเป็นรากฐานสำหรับอย่างอื่นที่ ใช่ค่ะ ที่มันเกิดขึ้นใน ใช่ สังค ค่ะ มไท ใช่ ยทั้งหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ คุณผู้ชมครับเอาละ4 เดือนได้จริง ๆ ใช่ไหมคุณภูริศ นั่นไงไอเลยเห็นไหม ก็คือถ้าไม่ได้ก็ ถ้าไม่ได้ เป็น คือ พรรคประชาชนจะต้องจัดการให้ได้ค่ะ ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ผมอย่างที่ผมกางไทม์ไลน์มาแล้วเนาะก่อนหน้านี้ก็คือว่ามันเป็นไปได้ตราบใดที่ทุกพรรคเดินหน้าร่วมกัน แล้วเมื่อวานผมว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ตัวแทน3 พรรคมีข้อสรุปร่วมกัน โฆษณาไว้ล่วงหน้าพฤหัสหน้าการประชุมคณะกรรมการพัฒนาการเมือง เราให้กันบ้านทุกพรรคไป ว่าไปคิดกันมาว่าจะมีร่างหมวด 15/1 เนี่ยหน้าตายังไงอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหเสร็จสมบูรณ์ทั้งร่างแต่อย่างน้อยเอาแนวคิดมา แล้วเราก็เชิญนักวิชาการเชิญภาคประชาชนเชิญสวมาด้วยมาสะท้อนแลกเปลี่ยนความเห็นได้ก็หวังว่าเนี่ยเราจะใช้กลไกกรรมาธิการนี่แหละในการกำกับติดตามกระบวนการนี้ต่อไป อาจารย์จะฝากอะไรหน่อยไหมทิ้งท้ายค่ะก็อย่างที่ประชาชนส่วนใหญ่ทราบนะคะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือกฎหมายสูงสุดที่มีความสำคัญแล้วก็ยึดโยงอยู่กับเศรษฐกิจยึดโยงอยู่กับทุกเรื่องในประเทศถ้าเผื่อว่ามันเป็นกติกาที่ไม่ดีเนี่ยเราก็จะมีปัญหาไปซะทุกเรื่องเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมาช่วยกันในการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะซึ่งก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายจริงๆค่ะครับทีมงานครับรบกวนช่วยคิดช่วยจดอันนี้ให้ผมด้วยนะครับว่าโหวตในครั้งหน้าๆนะครับเพราะว่าเราจะทำเรื่องนี้เป็นระยะนะครับเรื่องรัฐธรรมนูญผมอยากรู้เหลือเกินนะครับว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับใหม่หรือว่าแก้เป็นรายมาตรานะครับผมอยากรู้สังคมว่าคิดยังไงนะครับอะไรนะครับผมรู้ว่าคิดไว้แล้ว แต่ผมว่าให้ครั้งต่อไปครั้งข้างหน้าที่เราจะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของรัฐธรรมนูญโอเคจัดมานะโอ้จัดมานะโอเคนะเอาละครับสุดท้ายสุดฮะอาจารย์เจตท้าต้องอีกรอบเหรอเปิดคลิปรอบเหรออีกรอบอีกรอบเพื่อความเป็นธรรมอาจารย์มารัฐธรรมนูญเนี่ยคือส้มมาได้ทั้งแผ่นดินพรรคประชาชนมาได้ทั้งพรรคหรือเอาผู้นำจิตวิญญาณที่เป็นนักกฎหมายอย่างเช่นอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์ดร.ปิยบุตรแสงกนกคุณก็ได้ไม่เป็นไรนะครับยินดีอาจารย์แน่ใจเหรอครับผมขนาดนี้เลยครับถกไม่เถียงกันก็ได้ย้ายมีครั้งที่2นะอาจารย์ผมลานจอดรถเราอาจจะไม่พอนะสมหวังมาแล้ว ไม่พี่ผมไม่เอาแบบเนปาลนะบ้านเมืองเราจะมาวิ่งไล่กระทืบนักวิชาการไม่เอานะครับอย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาดได้ยังไงครับคือยินดีอยู่แล้วครับไม่ว่าจะอาจารย์เจตหรือใครแต่ในสำหรับอาจารย์เจตเองเนี่ยผมก็ออกรายการคู่กันหลายรอบนะก็ไม่เห็นน่าจะต้องท้ากันเลยนะไม่นี่ก็รายการไงรายการโอเคไม่มีปัญหาครับโอเครับไหมยินดีครับแล้วท่านอื่นด้วยไหมต้องไปถามท่านอื่นๆด้วยไปถึงในทีมอาจารย์เจตในทีมไม่ทีมคุณอ่ะผมว่าฝั่งผมไม่มีปัญหาแล้วครับได้ใช่ไหมครับผู้นำจิตวิญญาณอันนี้ต้องไปถามเขาหมายถึงใครก็ไปถามคนนั้นครับโอเคถ้ามีโอกาสเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวอาจารย์เจตไปต่างประเทศตอนนี้ประมาณ2 สัปดาห์ครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตดีครับนัดท่านสสอีกแมตช์นึงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการติดตามฮะอาจารย์นันทนาครับขอบคุณมากครับคุณนายตีขอบคุณครับทั้งหมดที่ผมไปเถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ Inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง